เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อในจังหวัดศรีสะเกษแต่ระหว่างที่เธอได้นอนพักที่บ้านก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเหมือนมีวิญญาณของบางสิ่งบางอย่างต้องการที่จะสิงร่างเธอจนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายภายในบ้านกับเรื่องที่มีชื่อว่าต้องรีบออกเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณพลอยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนคุณพลอยได้มาทำงานที่กรุงเทพส่วนพ่อกับแม่ของเธอได้แยกทางกันพ่อของคุณพลอยได้แฟนใหม่อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งพ่อก็ได้ย้ายไปอยู่กับแม่เลี้ยงคนใหม่ที่นั่นในทุกๆปีคุณพลอยก็มักจะแวะไปเยี่ยมพ่อที่ศรีสะเกษทุกครั้งในโซนที่พ่ออยู่จะเป็นอำเภอศรีรัตนะผู้คนที่นั่นส่วนใหญ่จะพูดภาษาสวยกันและภาษากลางกันบ้างพื้นที่จะค่อนข้างอยู่ติดกับเขตชายแดนในวันนั้นคุณพลอยได้ขับรถไปเยี่ยมพ่อเธอเดินทางมาถึงประมาณบ่าย 3เห็นว่ายังไม่เย็นมากเลยชวนหลานที่เป็นญาติกับแม่เลี้ยงไปเดินตลาดนัดกันแต่ก่อนจะไปพ่อได้บอกมาว่าอย่ากลับกันเย็นมากเพราะคนแถวนี้ช่วงเย็นๆเขาจะไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนกันแล้วบ้านของพ่อค่อนข้างห่างจากตัวเมืองเกือบ9 กิโลเส้นทางที่ขับเข้าไปในตัวเมืองก็เป็นเส้นทางที่ใกล้กับเขตชายแดนมากๆพอไปถึงตลาดคุณพลอยก็พาร้านไปซื้อของกินแล้วก็เดินดูของไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปเกือบ5 โมงเย็นก่อนที่จะมีสายโทรเข้ามาในมือถือของเธอเป็นสายของพ่อได้โทรตามให้คุณพลอยและหลานกลับบ้านก่อนที่คุณพลอยจะเดินออกจากตลาดตรงไปที่ลานจอดรถระหว่างทางเธอเห็นว่ามีคุณยายแก่ๆคนหนึ่งอายุประมาณ70 กว่าแต่ยังคงดูแข็งแรงอยู่ยายคนนั้นถือตะกร้าที่ใส่ถั่วกับลูกกระบอกถุงเล็กๆอยู่ข้างในยายเดินเข้ามาหาคุณพลอยแล้วสะกิดไปที่แขนของเธอพร้อมกับพูดเป็นภาษาสวยด้วยความที่คุณพลอยเองก็ฟังไม่รู้เรื่องเธอเลยได้แต่ยิ้มให้ก่อนจะถามยายเป็นภาษากลางไปว่ามีอะไรหรือเปล่ายายพอยายได้ยินแบบนั้นก็พูดตอบกลับมาเป็นภาษากลางว่าช่วยซื้อยายหน่อยเหลือไม่เยอะแล้วยายเดินขายถั่วกับลูกกระบอกมาตั้งนานยังไม่มีลูกค้ามาซื้อเลยระหว่างที่ยายพูดไปด้วยมือข้างหนึ่งของยายก็พยายามลูบแขนของคุณพลอยไปมาแล้วยายก็หันไปมองที่แขนคุณพลอยสีหน้าแววตาดูแปลกๆราวกับว่ายายชอบแขนของเธอมากๆยายหันมาพูดกับคุณพลอยต่อว่าผิวดีนะหนูมาจากไหนคุณพลอยก็ตอบไปว่าเพิ่งมาจากกรุงเทพยายได้แวะมาทำงานแถวบนเลยตั้งใจจะแวะมาเยี่ยมพ่อระหว่างที่คุณพลอยตอบเหมือนยายจะไม่สนใจยังคงมองไปที่แขนเธอแบบนั้นแล้วก็พูดว่าช่วยซื้อยายหน่อยยายขายไม่ได้เลยคุณพลอยเลยบอกยายไปว่าให้เอามาให้เธอ2 ถุงแล้วยายก็ถามว่าบ้านอยู่แถวไหนก่อนที่หลานจะสะกิดแขนคุณพลอยไม่ต้องไปคุยกับแกเยอะเรารีบกลับกันเถอะระหว่างที่หลานดึงแขนคุณพลอยออกมาเธอก็หันไปหาคุณยายแล้วก็ยิ้มให้พร้อมกับบอกยายไปว่าอยู่ใกล้ๆนี้แหละยายซึ่งยายก็ยังคงมองตามเธอตลอดทางจนเธอเดินไปถึงรถคุณพลอยรีบขับรถกลับบ้านพระอาทิตย์เริ่มจะตกเส้นทางที่เธอกลับจะเป็นทางลัดห่างจากตลาดนัดประมาณ5 กิโลแต่ทางจะค่อนข้างเปลี่ยวพอมาถึงบ้านก็รีบทำธุระส่วนตัวอาบน้ำกินข้าวกันจนเสร็จเวลาก็เริ่มดึกขึ้นเรื่อยๆบ้านพ่อของคุณพลอยจะมีลักษณะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูงด้านบนจะมีอยู่2 ชั้นพ่อเข้ามาถามคุณพลอยว่านอนตรงไหนชั้น1หรือชั้น2คุณพลอยคิดอยู่สักพักก็ตอบพ่อไปว่านอนชั้น1ดีกว่าเพราะชั้น2เป็นห้องนอนพ่อกับแม่เลี้ยงแล้วเธอจะได้นอนอยู่หน้าทีวีด้วยส่วนที่ใต้ถุนบ้านจะมีห้องอีกห้องที่เป็นห้องของคุณยายนอนซึ่งยายจะหูไม่ค่อยดีด้วยความที่แก่ๆแล้วตอนนี้ทั้งพ่อและแม่เลี้ยงก็รีบจัดที่นอนให้ด้านในห้องจะมีเตียงใหญ่ๆเตียงหนึ่งแม่เลี้ยงได้เอามุ้งมากางครอบเตียงอีกทีและด้านบนจะมีพัดลมเล็กๆตั้งอยู่ข้างในเพื่อไม่ให้ร้อนเกินไปเพราะที่ต่างจังหวัดจะไม่มีแอร์แล้วก็ใช้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆมากันมุ้งไว้ไม่ให้พัดลมโดนมุ้ง
จากนั้นพ่อกับแม่เลี้ยงก็ขึ้นไปนอนที่ชั้น2ระหว่างที่คุณพลอยเข้านอนเธอนอนชิดกับมุ้งฝั่งด้านขวาส่วนด้านซ้ายของเธอได้เปิดโน้ตบุ๊กที่เธอเอามาเธอเปิดทิ้งไว้ข้างๆด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดจะไม่มีอินเทอร์เน็ตสัญญาณมือถือก็ไม่ค่อยมีเธอเลยเปิดเพลงที่โหลดเก็บไว้ในโน้ตบุ๊กให้เพลงเล่นต่อไปเรื่อยๆส่วนมือซ้ายของเธอก็กำลังกดไถหน้าจอเล่นมือถือแล้วสักพักไฟด้านบนบ้านก็ดับลงคุณพลอยคิดว่าพ่อกับแม่เลี้ยงน่าจะเข้านอนไปแล้วทำให้ในห้องของเธอจะมีแค่แสงจากมือถือและแสงจากหน้าจอโน้ตบุ๊กเท่านั้นเธอค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดพัดลมแล้วก็กลับมานอนต่อในตอนที่พัดลมถูกเปิดตัวมุ้งก็จะพองออกไปด้านนอกด้วยแรงของลมเวลาผ่านไปจนถึง4 ทุ่มคุณพลอยยังคงกดมือถือเล่นอยู่อย่างนั้นและในตอนนั้นเองระหว่างที่เธอหันไปมองที่โน้ตบุ๊กเพื่อที่จะดูว่าเพลงถัดไปเป็นเพลงอะไรแล้วก็หันกลับมาเธอก็เห็นอะไรบางอย่างที่มุ้งชิดกับแขนด้านขวาของเธอมีใบหน้าหนึ่งกำลังยื่นจากด้านนอกมุ้งเข้ามาข้างในคุณพลอยเห็นใบหน้านั้นได้ชัดเพราะว่าลมจากพัดลมที่พัดออกไปด้านนอกทำให้มุ้งพองออกแต่ใบหน้านี้กลับสวนมุ้งมาเห็นว่าเป็นจมูกตาและปากกำลังย้อนสวนมุ้งเธอตกใจมากกำลังใช้มืออีกข้างหนึ่งที่ถือมือถืออยู่ทุบไปที่ใบหน้านั้นแต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเธอเองขยับไม่ได้รู้สึกเหมือนโดนไฟดูดร่างกายเริ่มชาไปหมดและในตอนนั้นเองใบหน้านั้นก็ค่อยๆโน้มเข้ามาที่แขนขวาของเธอจากนั้นก็ทำการเลียผ่านมุ้งมาที่แขนของเธอระหว่างที่ใบหน้านั้นกำลังเลียคุณพลอยรู้สึกเย็นที่แขนไปหมดจนโทรศัพท์ในมืออีกข้างของเธอหล่นลงเธอรู้สึกว่ามันเย็นมากๆเหมือนมีใครเอาน้ำแข็งที่เย็นจัดมาวางไว้ที่แขนจนความรู้สึกเย็นกลายเป็นความรู้สึกปวดใบหน้านั้นยังคงเลียไปเรื่อยๆคุณพลอยก็เริ่มรู้สึกปวดมากจนไปถึงหัวใจเธอตัดสินใจตะโกนเสียงดังลั่นบ้านแล้วก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดพ่อกับแม่เลี้ยงที่อยู่ด้านบนหลังจากที่ได้ยินเสียงคุณพลอยก็รีบวิ่งลงมาดูทันทีพ่อที่อยู่หน้าประตูพยายามเขย่าประตูพร้อมกับถามคุณพลอยว่าเป็นอะไรแต่ก็ยังคงได้ยินเสียงคุณพลอยร้องไห้ใบหน้านั้นก็ยังคงเลียไม่หยุดแล้วก็เลียเร็วขึ้นเรื่อยๆพ่อรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆด้วยความที่ประตูยังล็อกพ่อเลยพังประตูจนกรอนเหล็กหลุดออกจากประตูแล้วก็เข้ามาในห้องพ่อรีบวิ่งไปดูคุณพลอยทันทีคุณพลอยได้แต่ร้องไห้เธอพูดอะไรไม่ออกแต่ใบหน้านั้นก็ได้หายไปแล้วพ่อเข้ามาลูบหัวเธอแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรคุณพลอยพยายามตั้งสติแล้วก็พูดกับพ่อไปว่าพ่อเมื่อกี้ใครไม่รู้มาเลียที่แขนพ่อรีบยกแขนเธอขึ้นมาดูปรากฏว่าที่แขนมีรอยน้ำลายจริงๆเป็นรอยน้ำลายเปียกๆเหนียวๆแล้วก็เยอะมากๆแล้วพอหันไปที่มุ้งก็ยังคงมีคราบน้ำลายติดอยู่ตรงนั้นคุณพลอยได้แต่นั่งร้องไห้พูดอะไรไม่ออกตอนนี้เธอยังคงปวดแขนมากๆแม่เลี้ยงเลยบอกไปว่ารอตรงนี้ก่อนนะก่อนที่แกจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกยายที่อยู่ข้างล่างให้ขึ้นมาดูพอยายเห็นแบบนั้นแกก็รีบไปหยิบธูปมาจุดแล้วก็ท่องอะไรสักอย่างที่เป็นภาษาสวยจากนั้นก็ให้แม่เลี้ยงเอาธูปไปปักรอบๆบ้านทั้ง4 ทิศยายได้เอาไม้ตะบองไปเคาะที่รั้วบ้านและก็ท่องคาถาไปด้วยในตอนนั้นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงต่างก็ช่วยกันเคาะส่วนคุณพลอยได้แต่นั่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดพอยายทำพิธีอะไรบางอย่างเสร็จแกก็ได้เอาตะกรุดมาให้คุณพลอยคล้องแล้วก็เอาเชือกสายสิญจน์มาคล้องที่คอที่แขนทั้ง2 ข้างและก็ข้อเท้าจากนั้นแม่เลี้ยงก็พาคุณพลอยขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้านพ่อพยายามบอกคุณพลอยว่าให้นอนได้แล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วส่วนยายก็ไปนั่งที่หน้าหิ้งพระแล้วก็สวดมนต์อยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืนคุณพลอยบอกพ่อว่าเธอปวดเธอนอนไม่หลับแต่พ่อก็บอกว่ายังไงเธอก็ต้องนอนต้องพักผ่อนให้เยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีแรงเวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ยายยังคงสวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆส่วนคุณพลอยก็เริ่มหลับเพราะความเพลียจนเธอตื่นมาอีกทีตอนเช้า
ตอนนี้ที่บ้านของเธอมีคนอยู่เต็มไปหมดทั้งหมอธรรมและญาติพี่น้องเธอต่างเข้ามาช่วยดูเธอที่บ้านยายเดินเข้ามาบอกคุณพลอยว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะลูกไม่มีใครทำอะไรได้แล้วแต่อย่าเพิ่งออกจากบ้านตอนนี้เพราะยายไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในบริเวณบ้านเราหรือว่าอยู่ข้างนอกให้รอหมอธรรมทำพิธีเสร็จก่อนหมอธรรมได้บอกว่าเดี๋ยวจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้แต่ต้องรอเที่ยงตรงให้ไปเตรียมไข่และของเส้นไหว้มารอระหว่างนั้นทุกคนก็แยกย้ายออกไปข้างนอกส่วนคุณพลอยยังคงรออยู่ที่บ้านแม่เลี้ยงบอกคุณพลอยว่าระหว่างรอเดี๋ยวเราทำอะไรกินกันดีกว่าและในตอนนั้นเองก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายผักเร่ขับเข้ามาในบริเวณหน้าบ้านที่เป็นสนามฟุตบอลแม่เลี้ยงก็เดินเข้าไปดูของเพื่อที่จะไปซื้อของมาทำกินแล้วในระหว่างที่กำลังเลือกของว่าจะเอาอะไรดีในตอนนั้นแม่เลี้ยงก็หันกลับมาหาคุณพลอยที่อยู่ใต้ถุนบ้านเหมือนจะถามเธอว่าจะเอาอะไรไหมแล้วอยู่ๆแม่เลี้ยงที่ยืนอยู่ก็ล้มลงไปที่สนามหญ้าเหมือนแกกำลังสลบไปเฉยๆทุกคนบริเวณนั้นต่างก็ตกใจพยายามวิ่งเข้าไปดูแต่แล้วแม่ที่สลบอยู่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็หันมาหาคุณพลอยที่ยืนอยู่ใต้ถุนบ้านลักษณะแม่เลี้ยงดูเปลี่ยนไปตอนนี้ตาเธอแข็งจ้องมองมาที่คุณพลอยราวกับว่าโกรธเธอมากๆแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆแม่เลี้ยงก็วิ่งพุ่งมาพยายามจะตรงมาหาคุณพลอยที่อยู่ใต้ถุนบ้านเธอตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแต่แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้านตอนนั้นเธอกำลังตั้งท้องอยู่รีบวิ่งเข้ามาขวางแม่เลี้ยงเอาไว้ส่วนน้าเขยกับพ่อต่างก็รีบวิ่งเข้าไปจับแล้วก็ดึงแม่เลี้ยงเอาไว้ไม่ให้เข้ามาหาคุณพลอยได้ระหว่างที่แม่เลี้ยงถูกจับเธอก็พยายามสะบัดแล้วก็ตะโกนด่าคุณพลอยเป็นภาษาสวยซึ่งป้าได้มาบอกทีหลังว่าที่แม่เลี้ยงตะโกนด่าเธอได้พูดเป็นคำหยาบคายว่ากูจะเอามึงกูจะเข้ามึงกูจะสิงมึงกูจะเอาหุ่นมึงเอาตัวมึงถ้ากูเข้ามึงได้กูจะไปนอนกับผู้ชายแล้วถ้ามึงหาผู้ชายมานอนไม่ได้กูก็จะกินมึงกูจะเข้ามึงกูจะเข้ามึงบ้านพวกมึงสวดไล่กูตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้ากูก็ยังเข้าหามันไม่ได้สวดไล่กูจะเข้าผ่านอีนี่ไปหามันตอนนั้นเหมือนวิญญาณจะอาศัยร่างของแม่เลี้ยงเพื่อจะผ่านเจ้าที่เจ้าทางมาและเข้าไปหาคุณพลอยอีกทีนึงกูเลียมันแล้วรูมันไม่เปิดกูเข้ามันไม่ได้น้าสะใภ้ที่อยู่ใกล้ๆก็รีบบอกคุณพลอยไปว่าให้รีบไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นขึ้นรถแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้ด้วยความที่คุณพลอยยังคงตกใจอยู่เธอเลยถามว่าไปไหนเพราะเธอก็เป็นห่วงแม่เลี้ยงแต่พี่สะใภ้ก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาถามอะไรตอนนี้ไปเอาของก่อนแล้วก็รีบขึ้นรถเหตุการณ์ตอนนั้นชุลมุนมากๆคุณพลอยรีบเก็บเสื้อผ้าออกมาให้หมดแล้วก็ขึ้นรถไปกับน้าสะใภ้ระหว่างที่ขึ้นรถเธอก็ยังคงหันไปมองแม่เลี้ยงด้วยความเป็นห่วงส่วนพ่อก็โบกมือให้เธอออกไปก่อนจนน้าพาขับรถออกมาได้ถึงโรงแรมหนึ่งในจังหวัดซึ่งเป็นโรงแรมของญาติพี่สะใภ้แกบอกว่าให้คุณพลอยนั่งรอที่นี่ก่อนเดี๋ยวให้ลูกสาวแกมาอยู่เป็นเพื่อนตอนนี้ใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติไปก่อนถ้าเป็นห่วงที่บ้านเดี๋ยวให้พ่อโทรมาหาระหว่างนั้นคุณพลอยก็ยังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่นานหลานก็เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนคุณพลอยหันไปมองที่แขนของเธอตอนนี้แขนเธอช้ำจนเป็นสีม่วงเหมือนโดนทุบตีแค่เธอเอานิ้วไปแตะก็เจ็บมากๆพ่อได้พาหมอธรรมมาทำพิธีที่โรงแรมจนเสร็จแล้วแกก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะพลอยไปให้เขาจับให้เขาโดนเนื้อโดนตัวเขาเลยตามมาจะเข้าเราให้ได้แต่โชคดีที่ตอนนั้นดวงยังแข็งทำให้รูทวารทั้ง5ยังไม่เปิดเพราะถ้าดวงตกก็ไม่รู้ว่าในคืนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วพอทุกอย่างจบพ่อบอกให้คุณพลอยกลับกรุงเทพในวันนั้นเลยไม่กล้าให้นอนที่นี่แล้วเพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นอีกแล้วหลังจากที่คุณพลอยกลับกรุงเทพกว่าที่แขนเธอจะหายช้ำเวลาก็ผ่านไปเกือบ10 วันเธอได้โทรไปถามพ่อว่าวิญญาณที่เข้ามาสิงแม่เลี้ยงรวมถึงคนที่จะมาทำร้ายเธอคือใครก็ได้คำตอบมาว่าแถวนั้นจะมียายคนหนึ่งชอบไปตีสนิท
หรือมาสัมผัสผู้หญิงต่างถิ่นที่ผิวพรรณดี หน้าตาดี แล้วก็จะมาเข้าสิงจากนั้นวิญญาณก็จะมาใช้ร่างของผู้หญิงคนนั้นไปนอนกับผู้ชายหลังจากที่ได้มีอะไรกับผู้ชายแล้ววิญญาณก็จะออกไปแต่ถ้าตอนที่วิญญาณเข้าแล้วมีญาติหรือคนในบ้านรู้ไม่ให้ออกไปไหนวิญญาณยายคนนี้ก็จะกินข้างในจนกว่าร่างนั้นจะตายซึ่งก่อนที่คุณพลอยจะมาที่นี่ก็ได้มีประวัติคนเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แปลกประหลาดแบบนี้แล้วถึง4 คนแล้วทุกคนก็ล้วนเป็นผู้หญิงต่างถิ่นทั้งหมดและยังมีเหตุการณ์ที่คนถูกข่มขืนโดยไม่รู้ตัวอีกหลายคนหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณพลอยก็ไม่กล้าไปหาพ่อที่ศรีสะเกษอีกเลยเธอจะให้พ่อมาเล่นด้วยที่กรุงเทพแทนและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณพลอยได้เล่าให้เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่ชายคนหนึ่งได้ไปพักร่วมกับพี่ที่ทำงานระหว่างที่รอกำลังจะหาห้องพักใหม่หลังจากที่เขาอยู่ไปได้สักพักก็เริ่มเห็นพฤติกรรมแปลกๆที่เกิดขึ้นกับพี่คนนี้ที่มักจะเกิดขึ้นในทุกๆตี 3จนเขาเองก็หลอนจนอยู่ไม่ได้กับเรื่องที่มีชื่อว่าตี 3ขวัญผวาวิญญาณอาฆาตเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบุญเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ18 ปีก่อนคุณบุญเป็นคนอยุธยาแต่เขาได้มาทำงานอยู่ในกลางเมืองกรุงเทพแถวพญาไทช่วงแรกๆที่ได้งานเขาก็เดินทางไปมาระหว่างอยุธยากับกรุงเทพในทุกๆวันแต่พอทำไปได้สักพักเขาเริ่มรู้สึกว่างานที่เขาทำค่อนข้างหนักเวลาพักผ่อนก็เริ่มมีน้อยเพราะหลังจากเลิกงานกว่าจะขับมาถึงอยุธยาก็เริ่มดึกทำให้เขานอนไม่พอเริ่มมีอาการหลับในหลายครั้งจนในบางครั้งก็เกือบจะเกิดอุบัติเหตุรถชนบนถนนคุณบุญเลยตั้งใจว่าจะหาที่พักอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานจะได้ไปทำงานได้สะดวกมากขึ้นแต่ที่พักก็หาค่อนข้างยากด้วยความที่เงินเดือนเขาก็ไม่ได้สูงมากนักห้องพักที่เขาพอจะจ่ายไหวก็เต็มห้องที่เหลือก็ราคาสูงจนเกินไปเลยได้ปรึกษากับหัวหน้าที่ทำงานว่าให้ช่วยหาที่พักให้เขาหน่อยพอจะมีที่ไหนแนะนำไหมเอาราคาไม่สูงมากจนเกินไปตอนนั้นหัวหน้าก็นั่งคิดอยู่สักพักแล้วก็เหมือนว่าแกจะนึกอะไรบางอย่างออกหัวหน้าบอกว่ามีพี่ในแผนกคนนึงเขาพักอยู่คนเดียวเดี๋ยวให้คุณบุญไปพักกับพี่คนนี้ก่อนระหว่างที่กำลังหาหอพักที่ใหม่จากนั้นหัวหน้าก็พาคุณบุญไปพบกับพี่ในแผนกคนหนึ่งพี่คนนี้ชื่อว่าพี่โป่งลักษณะแกดูอ้วนท้วมหัวหน้าได้แนะนำคุณบุญให้รู้จักพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวคุณบุญจะมาพักด้วยตอนนั้นคุณบุญก็สังเกตเห็นหน้าพี่โป่งเห็นพี่เขาตอบตกลงหัวหน้าแต่ดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยเต็มใจมากนักด้วยความที่หัวหน้าเป็นคนขอแกคงไม่กล้าขัดแล้วในวันนั้นหลังเลิกงานคุณบุญก็ขับรถตามพี่โป่งไปที่คอนโดลักษณะคอนโดที่คุณบุญเห็นจะค่อนข้างเก่าแล้วก็มีหลายชั้นอยู่แถวสะพานควายพอไปถึงคุณบุญก็ได้เอาเสื้อผ้าตามพี่โป่งขึ้นไปบนห้องที่พี่โป่งอยู่จะเป็นห้องชั้น4ลักษณะห้องพักเปิดเข้าไปซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าด้านขวาจะเป็นที่นอนมีเตียงอยู่2เตียงที่ถูกขั้นด้วยตู้หนึ่งลักษณะคล้ายกับชั้นวางหนังสือและตรงกับประตูทางเข้าห้องก็จะมีประตูกระจกบานใหญ่ๆที่เป็นกระจกบานเลื่อนสามารถเดินออกไปนอกระเบียงได้และด้านขวาก็จะเป็นโต๊ะคอมที่ติดกับกระจกหน้าต่างแต่ก็จะมีม่านทึบๆปิดอยู่พี่โป่งจะนอนเตียงฝั่งในสุดชิดกับประตูห้องน้ำส่วนคุณบุญจะนอนติดกับประตูทางเข้าระหว่างที่คุณบุญเข้ามาในห้องเพื่อทำการจัดของอยู่ที่เตียงพี่โป่งก็เรียกเขาให้เข้ามาหาเพื่อจะบอกกฎตอนอยู่ร่วมกันว่าต้องมีอะไรบ้างตอนนั้นพี่โป่งบอกว่ามีสิ่งที่อยากให้จำอยู่2 อย่างแรกคือโต๊ะคอมของเขาที่ติดกับกระจกห้ามไปนั่งเด็ดขาดและก็ห้ามไปยุ่งกับของบนโต๊ะห้ามเปิดผ้าม่านออกและห้ามออกไปนอกระเบียงพอคุณบุญได้ยินแบบนั้นแรกเขาก็เข้าใจที่โต๊ะคอมไม่อยากให้เขาไปยุ่งเพราะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ที่ห้ามไม่ให้ออกไปนอกระเบียงแล้วยังห้ามเปิดผ้าม่านอีกมันก็ดูแปลกๆแต่เขาก็ไม่กล้าถามอะไรเพราะเพิ่งมาอยู่กับพี่เขาแค่วันเดียวและเขาก็เกรงใจด้วยความที่พี่เขาก็อายุมากกว่าหลายปี
หลังจากนั้นคุณบุญก็ทำงานไปด้วยแล้วก็กลับมานอนที่ห้องตามปกติจนเวลาผ่านไปเกือบเดือนคุณบุญสังเกตว่าพี่โป่งจะมีพฤติกรรมแปลกๆบางอย่างคือหลังจากที่แกเลิกงานแกมักจะไปนั่งที่หน้าคอมแต่ก็ไม่ได้ทำงานหรือเปิดคอมตอนนั้นแกจะเปิดผ้าม่านแง้มๆเอาไว้แล้วก็จ้องมองไปด้านนอกคุณบุญก็สงสัยว่าแกมองอะไรจะถามก็ไม่กล้าเพราะพี่โป่งแกค่อนข้างเป็นคนเก็บตัวเงียบถามคำตอบคำเหมือนแกไม่ค่อยอยากจะสนทนาด้วยจนมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่เลิกงานกลับมาที่ห้องเขาเห็นว่าพี่โป่งนั่งอยู่ที่เดิมรอบนี้อยู่ๆพี่โป่งก็เปิดประเด็นคุยกับเขาก่อนเลยว่าเฮ้ยบุญเอ็งเคยแอบชอบใครสักคนมากๆไหมวะชอบขนาดที่ว่าถ้าไม่เห็นหน้าเขาแล้วมันจะเป็นจะตายให้ได้เลยตอนนั้นคุณบุญฟังแล้วเขาก็รู้สึกแปลกๆจากคนที่ไม่เคยคุยกันอยู่ๆมาถามเรื่องพวกนี้คุณบุญก็เลยตอบไปว่าถ้าชอบมากๆก็เคยมีนะพี่แต่ถึงขั้นไม่เห็นหน้าแล้วจะตายผมไม่เคยเขาพูดพร้อมกับหัวเราะแล้วก็ถามว่าทำไมเหรอพี่โป่งก็บอกว่าพี่แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ชอบมา5 ปีแล้วแต่ไม่เคยได้คุยกันเลยคุณบุญได้ยินแบบนั้นก็รีบถามไปเลยว่าใครเหรอพี่คนที่ทำงานเหรอคนไหนพี่บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมเป็นพ่อสื่อให้ก่อนที่พี่โป่งจะตอบว่าไม่ใช่คนที่พี่ชอบคือคนที่อยู่ตึกตรงข้ามอยู่ห้องตรงกับห้องพี่เลยพอได้ยินแบบนั้นคุณบุญก็เข้าใจแล้วว่าทำไมในทุกๆวันพี่โป่งถึงต้องไปนั่งอยู่ที่โต๊ะคอมแล้วก็เปิดม่านแบบนั้นคงน่าจะกำลังแอบมองผู้หญิงคนนั้นอยู่นั่นเองแล้ววันถัดมาคุณบุญต้องไปดูงานที่สิงคโปร์แต่ก่อนไปเขาได้บอกกับพี่โป่งไว้ว่าพี่โป่งหลังจากที่ผมกลับมาจากสิงคโปร์นะผมจะพาพี่ไปหาผู้หญิงคนนั้นเองเดี๋ยวผมจะช่วยทำให้พี่สมหวังให้ได้หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปทำงานที่สิงคโปร์ประมาณ2 เดือนจนถึงวันกลับคุณบุญเดินทางมาถึงสนามบินประมาณ5 โมงเย็นแล้วเขาก็เรียกแท็กซี่กลับมายังที่พักแต่กว่าจะถึงคอนโดก็เกือบเที่ยงคืนกว่าระหว่างที่แท็กซี่ขับรถเข้ามาในคอนโดปรากฏว่าที่คอนโดไฟดับทุกชั้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแล้วรอบๆนั้นก็ค่อนข้างมืดมากๆคุณบุญต้องเดินไปที่ชั้น4ตอนนั้นที่คอนโดยังมีไฟฉุกเฉินสีส้มๆดวงเล็กๆอยู่ด้านหน้าเส้นทางแต่ละชั้นด้วยความที่ห้องของคุณบุญจะอยู่ริมสุดทำให้ด้านหน้าห้องของเขาไฟส่องไปไม่ถึงคุณบุญเดินมาถึงหน้าห้องเขาก็รีบไขกุญแจทันทีแต่พอเปิดออกมาเขาก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอับข้างในห้องเป็นกลิ่นอับที่แรงมากๆเหมือนห้องไม่มีคนอยู่มาหลายเดือนด้านในห้องต่างก็มืดไปหมดทำให้มองไม่เห็นข้างในคุณบุญเริ่มรู้สึกกลัวไม่กล้าเดินเข้าไปเลยตัดสินใจยืนตะโกนเรียกพี่โป่งอยู่หน้าห้องพี่โป่งพี่อยู่ในห้องไหมแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับคุณบุญนึกขึ้นได้ว่าที่โต๊ะทำงานของพี่โป่งจะมีไฟฉายเล็กๆตั้งอยู่เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องเพื่อที่จะไปหยิบไฟฉายแต่ระหว่างที่เดินเข้าไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่พื้นจนเผลอล้มลงคุณบุญตกใจมากไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วบรรยากาศก็มืดเขาค่อยๆคลำดูสิ่งที่อยู่บนพื้นปรากฏว่าสิ่งที่เขาสะดุดคือขาของคนตอนนี้เขายิ่งตกใจไปใหญ่ขาใครมานอนอยู่ที่กลางพื้นห้องแล้วในตอนนั้นเองในความมืดเงาของขานั้นก็ค่อยๆขยับเหมือนกำลังจะลุกขึ้นคุณบุญคิดว่าเขาคงโดนผีหลอกเข้าแล้วเขากลัวมากตะโกนโวยวายออกมาแต่แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆไฟในคอนโดทั้งหมดก็สว่างขึ้นคุณบุญหยุดตะโกนทันทีเขาเห็นร่างที่อยู่บนพื้นได้ชัดร่างนั้นเป็นร่างของพี่โป่งแต่สภาพพี่โป่งตอนนี้ดูผิดแปลกจากที่เขาเจอก่อนไปสิงคโปร์มากๆก่อนหน้านี้พี่โป่งจะเป็นคนท้วมๆน้ำหนัก80 กิโลกว่าแต่สภาพเขาตอนนี้คือผอมแห้งดูแล้วน้ำหนักน่าจะไม่เกิน50พี่โป่งค่อยๆลุกขึ้นช้าๆแล้วก็เดินผ่านคุณบุญตรงไปที่โต๊ะคอมจากนั้นก็ไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวแบบนั้นโดยไม่คุยกับคุณบุญสักคำด้วยความเพลียจากที่เดินทางมาหลายชั่วโมง
คุณบุญได้เดินไปนอนบนเตียงแล้วก็เผลอหลับไปจนเช้าวันรุ่งขึ้นเขารีบแต่งตัวไปทำงานระหว่างที่ขับรถตั้งใจว่าวันนี้จะเข้าไปถามหัวหน้าระหว่างที่เขาไม่อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่โป่งถึงมีสภาพเป็นแบบนั้นแต่พอไปถึงยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากถามหัวหน้าก็โดนหัวหน้าถามสวนมาก่อนเลยว่าเจอไอ้โป่งบ้างไหมมันหายไปไหนเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ยอมมาทำงานติดต่อก็ติดต่อไม่ได้คุณบุญดิ้นแบบนั้นก็ตกใจมากเริ่มคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือเมื่อคืนคนที่นอนอยู่ในห้องกับเขาไม่ใช่พี่โป่งหรือว่าจะเป็นวิญญาณพี่โป่งพอวันนั้นหลังเลิกงานคุณบุญก็ขับรถกลับมาที่คอนโดระหว่างที่ถึงลานจอดรถเขาก็นั่งคิดว่าจะทำยังไงดีจะขึ้นห้องไปดีไหมแล้วถ้าขึ้นไปไม่เจอพี่โป่งที่เขาเจอเมื่อคืนเป็นผีจริงๆจะทำยังไงหรือถ้าขึ้นไปเจอพี่โป่งเป็นศพแล้วเขาจะทำยังไงตอนนี้เขาสับสนมากๆนั่งอยู่ในรถเป็นชั่วโมงจนสุดท้ายเขาตัดสินใจได้ว่าเอาวะเป็นไงเป็นกันพอขึ้นไปถึงห้องแล้วก็เปิดประตูออกมาก็เจอกับพี่โป่งกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะคอมตัวเองแล้วก็นั่งร้องไห้ในชุดเดิมของเมื่อคืนเขายังคงร้องไห้อยู่แบบนั้นแต่คุณบุญก็เริ่มรู้สึกสบายใจแล้วเพราะยังไงก็คงจะเป็นคนแน่ๆเพราะตอนนี้ยังคงมีแดดส่องสว่างอยู่คุณบุญก็ไม่กล้าเข้าไปคุยเขาทำธุระส่วนตัวจนเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นมือถือบนเตียงก่อนจะเผลอหลับไปแล้วคุณบุญก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีกลางดึกเขาดูเวลาตอนนั้นก็ประมาณตี 3ที่เขาตื่นเพราะได้ยินเสียงพี่โป่งพูดอยู่คนเดียวบนโต๊ะคอมกูกลัวมันมาแล้วช่วยกูด้วยแล้วก็มีเสียงเหมือนพี่โป่งหายใจไม่ออกจากนั้นเขาก็หอบดังมากๆคุณบุญได้ยินแบบนั้นตัวเขาเองก็กลัวแต่ก็ไม่กล้าลุกขึ้นไปดูเขาตัดสินใจหันหลังแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปงนอนหลับไปซึ่งเหตุการณ์เป็นแบบนี้ซ้ำๆเป็นอาทิตย์ในทุกๆวันตอนตี 3เหตุการณ์จะเป็นเหมือนเดิมพี่โป่งจะพูดคนเดียวว่าช่วยกูด้วยแล้วก็ทำเสียงเหมือนหายใจไม่ออกจนคุณบุญเริ่มมีความคิดจะย้ายไปจากที่นี่จริงๆจังๆจากตอนแรกที่เขาทนอยู่เพราะคิดว่าเหตุการณ์มันจะเบาลงแต่เหตุการณ์กลับมีแต่จะรุนแรงขึ้นจนมีอยู่วันหนึ่งจากปกติทุกๆตี 3พี่โป่งจะร้องให้ช่วยและจะทำท่าทางเหมือนหายใจไม่ออกวันนี้กลับต่างออกไปตอนตี 3จะมีเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านนอกเหมือนมีอะไรบางอย่างใหญ่ๆหล่นลงพื้นด้านหลังตึกแล้วเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนเดิมพี่โป่งพูดขึ้นมาว่ามันมาแล้วกูกลัวช่วยกูด้วยแล้วก็มีเสียงหายใจไม่ออกเหมือนเดิมเหตุการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ซ้ำๆอยู่เป็นเดือนจนคุณบุญก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มชินแล้วสุดท้ายก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ววันนั้นคุณบุญทำงานเลิกดึกมากๆกว่างานจะเสร็จก็ตี 2กว่าเกือบจะตี 3คุณบุญขับรถมาจอดที่ข้างคอนโดระหว่างที่เขาจอดเขาก็อยากรู้ว่าไอ้เสียงของหล่นที่เขาได้ยินอยู่ทุกๆคืนตอนตี 3มันเป็นเสียงอะไรกันแน่เขาพยายามมองไปรอบๆเพื่อหาสิ่งที่จะเป็นต้นเหตุของเสียงแต่ก็ไม่เจออะไรแล้วอยู่ๆก็เหมือนมีอะไรดลใจให้เขามองไปบนคอนโดฝั่งตรงข้ามเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่ามีห้องหนึ่งมีคนยืนอยู่ที่ระเบียงเป็นห้องที่อยู่ชั้น 4มีผู้หญิงใส่ชุดทำงานเสื้อสีขาวกระโปรงสีดำกำลังยืนนิ่งๆอยู่แบบนั้นพอคุณบุญมองดีๆเขาก็จำได้ว่าผู้หญิงห้องนี้เป็นคนที่พี่โป่งชอบเพราะห้องเธออยู่ตรงข้ามกับพี่โป่งเลยคุณบุญก็สงสัยว่าเธอมายืนทำอะไรดึกๆเดินๆระหว่างที่เขาจ้องมองเธออยู่นั้นอยู่ๆเธอก็ค่อยๆปีนขอบระเบียงแล้วก็กระโดดลงมาที่พื้นทันทีตอนที่เธอตกลงมาที่พื้นเขาได้ยินเสียงเหมือนเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินในทุกๆคืนคุณบุญถึงกับช็อกเขาตกใจมากก่อนที่จะพยายามตั้งสติเขาคิดแค่ว่าเขาเห็นคนกำลังกระโดดฆ่าตัวตายต้องรีบไปดูแล้วก็เรียกรถพยาบาลแต่ระหว่างที่เขากำลังจะเปิดประตูรถออกไปดู
อยู่ๆร่างของผู้หญิงคนนั้นที่นอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นก็ค่อยๆลุกขึ้นทั้งที่กระดูกแขนและกระดูกขาหักคอเธอก็หันไปอีกด้านคุณบุญรีบปิดประตูรถทันทีเขานั่งตัวสั่นอยู่ในรถเห็นร่างผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นได้แล้วตอนนั้นเองร่างของเธอก็วิ่งตรงมาที่คอนโดของคุณบุญจากนั้นเธอก็กระโดดขึ้นไปที่ระเบียงห้องหนึ่งแต่ตอนที่เธอกระโดดได้สูงมากๆคุณบุญตกใจทำอะไรไม่ถูกเขาเห็นร่างของเธอยืนอยู่ที่ระเบียงห้องหนึ่งอยู่อย่างนั้นกำลังหันหน้าเข้าไปในห้องคุณบุญพยายามตั้งสติแล้วพอเขามามองนับห้องที่เธอยืนอยู่เป็นห้องชั้น4ริมสุดซึ่งเป็นห้องของพี่โป่งเขาไม่รู้จะทำยังไงในใจก็เป็นห่วงพี่โป่งเลยตัดสินใจคว้าพระที่อยู่ในรถไปทั้งหมดแล้วก็วิ่งขึ้นไปบนห้องระหว่างที่เขารีบไขกุญแจห้องไปด้วยมือก็สั่นไปด้วยในห้องก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหายใจไม่ออกเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจจนพอเปิดประตูห้องออกไปได้สิ่งที่คุณบุญเห็นก็คือร่างของผู้หญิงที่ฆ่าตัวตายคนนั้นกำลังนั่งคร่อมอยู่บนอกของพี่โป่งลักษณะคือกำลังนั่งอยู่บนบ่าแต่หันหน้าเข้าไปหาพี่โป่งแล้วใช้มือทั้งสองข้างของเธอบีบไปที่คอของพี่โป่งก็ดิ้นทุรนทุรายหายใจไม่ออกพยายามหายใจอยู่แบบนั้นคุณบุญไม่รู้จะช่วยยังไงเลยตัดสินใจเคลื่องพระที่อยู่ในมือไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วร่างเธอก็หายไปทันทีคุณบุญเห็นสภาพพี่โป่งตอนนี้เขาดูน่าสงสารมากๆเหมือนคนที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเสียงหายใจของเขาก็ถี่มากขึ้นเรื่อยๆเขารีบหามพี่โป่งขึ้นรถแล้วไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนที่คุณบุญจะรีบขับรถออกมาหาโรงแรมนอนเพื่อพักผ่อนไม่กล้ากลับไปนอนห้องเดิมพอเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณบุญได้ลางานแล้วก็ไปที่คอนโดพี่โป่งเขาไปถามคนแถวนั้นว่าฝั่งตรงข้ามมันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่เขาไม่อยู่ก็ได้ความมาว่าระหว่างที่คุณบุญไปสิงคโปร์ได้ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีคดีข่มขืนเกิดขึ้นมีคนงานพม่าคนหนึ่งได้เข้าไปข่มขืนผู้หญิงที่อยู่ชั้น4แต่ไปข่มขืนเฉยๆไม่ได้ฆ่าด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นก็เพิ่งมีแฟนเธอก็รู้สึกอายมากๆและรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นแฟนของเธอที่เพิ่งคบกันก็มาขอเลิกหลังจากที่รู้ข่าวเธอจึงทำใจไม่ได้และตัดสินใจฆ่าตัวตายตอนประมาณตี 3พอคุณบุญได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่าที่พี่โป่งเพ้อเขาคงจะตรอมใจที่คนที่เขาแอบชอบมาตั้งนานหลายปีต้องมาตายไปแต่คุณบุญก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมวิญญาณถึงต้องมาทำร้ายพี่โป่งเขายังคงพยายามคิดหาเหตุผลถึงสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตลอดเวลาคุณบุญขึ้นมาบนห้องเพื่อจะเก็บของออกทั้งหมดระหว่างที่เข้ามาในห้องตอนนี้ห้องค่อนข้างมืดเพราะถูกม่านปิดไว้เขาเลยเดินไปเปิดม่านทั้งหมดออกแต่ตอนนั้นเองเขาก็ถึงกับตกใจเพราะตรงบานกระจกทั้งหมดถูกแปะด้วยผ้ายันสีแดงแปะจนไม่มีช่องให้แสงลอดผ่านเข้ามาได้ด้วยความกลัวคุณบุญก็รีบปิดม่านแล้วก็รีบขนเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ออกมาให้ไวที่สุดเจออะไรก็หยิบมาก่อนแล้วถ้ามีของที่เป็นของพี่โป่งก็ค่อยมาแยกที่บ้านพอเก็บของเสร็จคุณบุญก็แวะไปหาพี่โป่งที่โรงพยาบาลเขาเห็นสภาพพี่โป่งตอนนี้แล้วก็รู้สึกสงสารมากๆเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นพี่โป่งเต็มๆในพื้นที่ที่สว่างหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาเกือบ2 เดือนสภาพพี่โป่งตอนนี้คือผอมผิวหนังแห้งติดกระดูกเดินไม่ไหวเหมือนกับซากศพคุณบุญเลยพูดให้กำลังใจไปว่าผมออกจากคอนโดแล้วนะพี่เดี๋ยวถ้าพี่หายผมจะพาพี่ไปทำบุญนะยังไงพี่ก็ต้องดีขึ้นเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลพี่เองคุณบุญรู้มาว่าพี่โป่งจะไม่มีญาติพี่น้องเขาเลยให้เบอร์กับพยาบาลไปถ้ามีอะไรฉุกเฉินก็ให้โทรหาเขาจากนั้นเขาก็เดินทางกลับบ้านที่อยุธยาพอไปถึงก็ยกของไปเก็บที่ห้องแล้วก็ทำการจัดของพร้อมกับแยกว่าชิ้นไหนเป็นของพี่โป่งจะได้เก็บไว้ให้แกทีหลังระหว่างที่รื้อของอยู่นั้นก็ได้ไปเจอกับกระดาษใบหนึ่งตอนแรกเขาคงคิดว่าเป็นเศษขยะที่เผลอหยิบติดมาเลยขยำแล้วก็โยนทิ้งแต่อยู่ๆเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากเปิดดูข้างในว่ามันคืออะไร
เลยไปหยิบกระดาษขึ้นมาอีกครั้งปรากฏว่าข้างในกระดาษเป็นข้อความที่พี่โป่งเขียนระบายถึงความในใจของเขาและสิ่งนี้เองก็ทำให้คุณบุญรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าวิญญาณที่มาหลอกพี่โป่งเขามาหลอกเพราะอะไรในกระดาษเขียนถึงช่วงเวลาที่คุณบุญไม่อยู่ห้องเพราะในนั้นได้ระบุวันที่ไว้ด้วยพี่โป่งเขียนไว้ว่าเขาได้นั่งแอบดูผู้หญิงห้องตรงข้ามเหมือนเดิมในทุกๆวันแต่วันนั้นเขาเห็นว่าเธอได้พาผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในห้องซึ่งน่าจะเป็นแฟนใหม่ของเธอพี่โป่งโกรธมากๆทั้งหึงทั้งหงุดหงิดแล้วก็ฟุ้งซ่านไปหมดนั่งมองรอให้ผู้ชายคนนั้นกลับไปแล้วเขาก็เดินตรงไปที่คอนโดผู้หญิงคนนั้นเขาใช้เหล็กงัดลูกกลอนประตูจนกลอนประตูห้องของเธอหลุดออกตั้งใจจะเข้าไปข่มขืนพอเข้าไปในห้องได้เขาก็เข้าไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้นจนเธอสลบและในช่วงที่เขากำลังจะทำการข่มขืนเขาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาและตอนนั้นเขาก็สับสนมากๆว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจวิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นทั้งที่ยังเปิดประตูทิ้งเอาไว้แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็มีพม่าคนหนึ่งเดินผ่านประตูมาแล้วก็เห็นว่าประตูห้องเปิดอยู่เลยได้เข้าไปข่มขืนแล้วด้านล่างของกระดาษก็มีคำหนึ่งที่ถูกเขียนไว้เกือบครึ่งหน้าเขาเขียนเอาไว้ว่ากูผิดเองกูมันเลวเขาเขียนแบบนี้อยู่ซ้ำๆแล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นมีจุดหนึ่งที่ถูกเขียนด้วยสีแดงลักษณะเหมือนใช้นิ้วเขียนเป็นคำว่าเลือดต้องล้างด้วยเลือดคุณบุญเห็นมันนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกใจไม่ดีแล้วตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปหาพี่โป่งแล้วก็ถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมกับบอกว่าเขาเห็นกระดาษแผ่นนี้แล้วแต่แล้วก็ไม่ทันที่จะถึงพรุ่งนี้เช้าก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในดึกคืนนั้นระหว่างที่คุณบุญกำลังนอนหลับอยู่ก็มีสายโทรเข้าจากโรงพยาบาลดังขึ้นแล้วก็มีพยาบาลบอกว่าให้รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนตอนนี้พี่โป่งอยู่ในอาการโคม่าที่ห้องฉุกเฉินเขาดูเวลาช่วงนั้นเป็นเวลา 3:30 น.คุณบุญรีบขับรถออกไปจากบ้านทันทีจนขับไปถึงโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันเพราะพี่โป่งได้เสียชีวิตไปแล้วและสาเหตุการตายของพี่โป่งก็คือพยาบาลบอกว่าพี่โป่งเดินมาที่ระเบียงห้องแล้วก็กระโดดลงมาตอน 3:00 น.ซึ่งคุณบุญเองก็ทั้งตกใจและก็สับสนมากๆเพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้สภาพพี่โป่งตอนนี้แทบจะไม่มีแรงคลานด้วยซ้ำแล้วจะปีนระเบียงกระโดดลงมาได้ยังไงซึ่งพยาบาลเองก็ให้คำตอบไม่ได้สิ่งนี้ยังคงปริศนาที่หาคำตอบมาไม่ได้ของคุณบุญมาจนถึงปัจจุบันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณบุญได้เล่าให้ฟังตู้ที่เพื่อนคนหนึ่งได้มาจากคนรู้จักด้วยความที่ตู้ราคาถูกและสวยมากๆทำให้เขาตัดสินใจซื้อโดยที่ตัวเขาเองไม่รู้เลยว่าตู้บานนั้นทำมาจากฝาปิดโลงศพทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนเกือบตายกับเรื่องที่มีชื่อว่าตู้กินชีวิตเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณฮัทเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ6 ปีก่อนช่วงที่คุณฮัทเรียนอยู่มหาลัยคุณฮัทบอกว่าตัวเขาเองจะเป็นคนที่มีเซนส์อยู่ในระดับหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นเซนส์จากทางสายเลือดเพราะทั้งปู่และพ่อของคุณฮัทต่างก็มีเซนส์เหมือนกันคุณฮัทจะเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องไม้มากๆทำให้เขามีความรู้เรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะทุกครั้งที่เขาเห็นไม้หรือได้เคาะไม้เพื่อฟังเสียงเขาก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าไม้ชนิดนั้นเป็นไม้ของต้นอะไรเขามีเพื่อนที่เรียนอยู่มหาลัยด้วยกันทั้งหมด3 คนที่ค่อนข้างสนิทกันมากๆชื่อก๊อฟนัทและหนิงทุกครั้งที่มีกิจกรรมอะไรพวกเขาก็มักจะทำด้วยกันตลอดเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าก๊อฟที่บ้านเขาจะมีอาชีพเป็นโรงผลิตโลงศพทำให้ที่บ้านของเขาจะมีไม้ค่อนข้างเยอะช่วงเวลาที่ปิดเทอมคุณฮัทก็มักจะไปเล่นที่โรงงานของก๊อฟบ่อยๆทำให้เขาได้เรียนรู้กับวิธีการต่อโลงศพและก็โป๊ไม้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรจนมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นคุณฮัทและเพื่อนคนอื่นๆต้องเตรียมงานสำหรับรับน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามา
คุณฮัทได้โทรนัดเพื่อนๆเพื่อที่จะเข้ามาคุยรายละเอียดกันโดยนัดเจอกันที่หอพักของนัทเพราะห้องของนัทจะอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยที่สุดทุกครั้งที่เขาคุยงานกันก็จะเข้ามาคุยงานกันที่นี่ในวันนั้นกอบไม่ได้เข้ามาด้วยเพราะเขาติดธุระทำให้มีคนคุยงานแค่3 คนคุณฮัทได้ขับรถเข้าไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเดินทางไปที่หอพักของเพื่อนพอไปถึงหน้าห้องก็เห็นว่ามีรองเท้าของหนิงวางอยู่แล้วคุณฮัทเลยเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่เขาเจออยู่ตรงหน้าทำให้เขาถึงกับตะลึงด้วยความที่คุณฮัทเข้ามาในห้องของนัทค่อนข้างบ่อยทำให้เขารู้ดีว่าห้องเพื่อนเป็นยังไงแต่รอบนี้สิ่งที่เขาเห็นคือมีตู้ไม้สักบานใหญ่มากๆ2 บานกำลังตั้งชิดกันอยู่ในห้องตู้ค่อนข้างสวยและก็ตั้งเด่นจนคุณฮัทถึงกับรีบหันไปถามเพื่อนเพราะเขารู้สึกสนใจเฮ้ยนัทไปเอาตู้2 บานนี้มาจากไหนเนี่ยสวยมากเลยคุณนัทค่อยๆเดินเข้าไปหน้าตู้บานนั้นด้วยความอยากรู้ว่าเป็นไม้สักเกรดไหนเขาเลยใช้มือเข้าไปเคาะที่ประตูของตู้บานแรกเสียงประตูบานนี้ค่อนข้างแน่นมากๆทำให้เขารู้เลยว่าเป็นไม้สักที่เกรดค่อนข้างดีเขาค่อยๆเคาะไปที่ประตูบานที่2และประตูบานที่3เสียงก็ยังคงแน่นเหมือนเดิมจนสุดท้ายเขาเคาะมาถึงที่ประตูบานสุดท้ายปรากฏว่าบานนี้เสียงต่างจากบานอื่นๆไม่มีความแน่นเหมือนกับ3 บานแรกและที่สำคัญในตอนที่เขาเคาะเขารู้สึกเหมือนมีแรงอะไรบางอย่างกระแทกส่วนมือของเขาออกมาคุณฮัทถึงกับหยุดมองประตูบานนั้นอยู่สักพักเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าตู้บานนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆแต่เขาก็ยังคงเก็บเรื่องนี้เอาไว้คุณฮัทหันไปถามเพื่อนว่านัทมึงไปได้ตู้2 บานนี้มาจากไหนแล้วได้มาเมื่อไหร่ก่อนหน้านี้เข้ามาไม่เคยเห็นตู้พวกนี้เลยนัทก็ตอบเขามาว่าตู้นี้ปาติ๊กขายต่อให้เพราะว่าลุงชมสามีแกตายแล้วแกตั้งใจจะย้ายบ้านเลยไม่อยากเอาตู้2 ใบนี้ไปด้วยคุณฮัทเลยถามไปว่าป้าแกขายมาให้เท่าไหร่ซึ่งคำตอบที่ได้จากนัทก็คือ2 ตู้นี้ราคา 7,000 บาทคุณฮัทถึงกับตกใจเพราะจากคุณภาพไม้สักเกรดนี้และตู้ใหญ่ขนาดนี้เป็นไปไม่ได้แน่ๆที่จะขาย 7,000 บาทอย่างต่ำราคาก็ต้องมีตู้ละ 30,000 กว่าบาทเพราะตัวเขาเองก็รู้ราคาไม้แต่ละชนิดดีคุณฮัทเริ่มคิดในใจว่าถ้าป้าแกขายถูกแบบนี้แสดงว่าตู้มันต้องมีอะไรแน่ๆแล้วประตูบานที่4ก็ไม่ใช่ไม้สักเหมือนบานอื่นๆด้วยลักษณะเหมือนกับเป็นไม้อัดที่ทาสีให้ใกล้เคียงกับบานอื่นๆคุณฮัทยังไม่พูดอะไรเขาเข้าไปนั่งอยู่ในห้องแล้วก็คุยกับนัทและหนิงพร้อมกับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยโดยตอนนั้นในห้องของนัทจะมีแฟนของเขานอนดูทีวีอยู่บนเตียงทั้ง3 คนคุยงานและก็ดื่มกันไปได้สักพักใหญ่หนิงก็พูดขึ้นมาว่ากูว่ากูกลับก่อนดีกว่าว่ะเริ่มดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องเข้ามหาลัยแต่เช้าด้วยคุณฮัทเลยบอกเพื่อนไปว่ามึงกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องไปหาอาจารย์กับไอ้นัทแต่เช้ากูว่าจะนอนที่นี่ไม่อยากขับรถกลับบ้านกลัวว่าจะมาสายพอหนิงเดินทางกลับทั้งคุณฮัทและนัทต่างก็ช่วยกันเก็บขวดและก็แก้วที่เหลือจากนั้นก็ไปอาบน้ำเพื่อที่จะเข้านอนกันลักษณะในห้องของนัทจะค่อนข้างใหญ่เปิดประตูเข้าไปก็จะเจอกับตู้ไม้สักอยู่ด้านซ้ายมือถัดจากตู้ไปก็จะเป็นที่ตั้งทีวีและก็ด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำตรงกลางจะเป็นพื้นที่โล่งๆสำหรับนั่งเล่นและฝั่งตรงข้ามทีวีก็จะเป็นเตียงใหญ่ๆด้านล่างของเตียงก็จะมีพื้นโล่งๆที่สามารถมองผ่านเข้าไปได้และสิ่งที่แปลกที่สุดในห้องนั้นก็คือข้างๆของเตียงด้านล่างจะถูกตั้งแอร์ติดไว้กับพื้นทำให้มีช่องว่างระหว่างแอร์กับเตียงประมาณ1 ข้อศอกในตอนที่เข้านอนคุณฮัทจะนอนชิดด้านขวาสุดชิดกับฝั่งของแอร์นัทจะนอนตรงกลางถัดมาก็จะเป็นแฟนของเขาระหว่างที่เขาเข้านอนไปได้สักพักก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้จนมาสะดุ้งตื่นอีกทีกลางดึกสาเหตุที่ทำให้เขาตื่นก็เพราะว่าเตียงที่เขานอนอยู่เกิดการสั่นขึ้นมาอย่างแรงปกติถ้ามีคนมาเขย่าเตียงจะต้องขยับไปมาซ้ายขวาแต่นี่เหมือนกับมีใครบางคนยกฟูกทั้งฟูกแล้วก็เขย่าขึ้นลงแบบนั้น
จนตัวของคุณฮัทค่อยๆขยับไปด้านขวาเกือบจะตกเตียงตรงไปจุดที่เป็นช่องว่างของแอร์คุณฮัทตกใจมากเขาพยายามลุกขึ้นแต่เหมือนตอนนี้เขาจะขยับตัวไม่ได้เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังโดนผีอำจะพูดก็พูดไม่ได้ตัวก็แข็งไปหมดเขาคิดแค่ว่าถ้าเขาตกลงไปด้านล่างเตียงแล้วสายตาจ้องมองไปที่พื้นมืดๆข้างล่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างคุณฮัทยังคงขยับมือของตัวเองได้เขาพยายามกำผ้าปูเตียงเอาไว้แน่นไม่ให้ตัวเองหล่นไปข้างล่างแต่เตียงก็ยังเขย่าอยู่แบบนั้นไม่หยุดคุณฮัทไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีแล้วในตอนนั้นก็มีเสียงใครบางคนตะโกนขึ้นมาจากปลายเตียงของเขาเสียงนั้นพูดขึ้นมาว่ามึงแล้วเตียงก็หยุดสั่นทันทีคุณฮัทค่อยๆเหลือบตาไปมองตามเสียงก็เห็นว่าเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวสูงประมาณ150 เซนเธอจ้องมองมาที่คุณฮัทในความมืดพร้อมกับชี้มาที่หน้าของเขาเธอพูดซ้ำอีกว่ามึงมานอนที่นี่ทำไมไม่บอกกูแล้วมึงมาเคาะบ้านกูทำไมคุณฮัทยังคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเอื้อมมือไปหยิบพระที่เขาถอดไว้ข้างบนหัวเตียงก็เอื้อมไปไม่ได้เขาตัดสินใจท่องบทสวดทั้งหมดที่เขาจะจำได้ในใจแต่ระหว่างที่เขาท่องไปด้วยปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นกลับท่องบทสวดตามความคิดของเขาเธอท่องทุกคำตามที่คุณฮัทกำลังนอนคิดอยู่แล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่ามึงไม่ต้องท่องมึงจะลองดีกับกูใช่ไหมเดี๋ยวกูท่องเองคุณฮัทกลัวมากๆไม่รู้จะทำยังไงเขาพยายามจะหลับตาแล้วนึกถึงเสด็จเตี่ยที่เขานับถือเขาคิดในใจว่าให้เสด็จเตี่ยช่วยคุ้มครองเขาด้วยแล้วเสียงสวดมนต์ของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปคุณฮัทค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ที่ปลายเท้าเขาแล้วเขาคิดว่าเขาน่าจะรอดแล้วพยายามจะขยับตัวไปสะกิดเพื่อนแต่ตอนนั้นเองเขาก็ยังคงขยับตัวไม่ได้แล้วอยู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านบนหัวของเขาเป็นเสียงคล้ายกับมีสัตว์อะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ข้างบนคุณฮัทตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกเขาค่อยๆเงยหน้าไปมองบนดาดฟ้าแล้วสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาเกือบช็อกฝ้าเพดานที่เป็นฝ้าขาวๆตอนนี้กลับเป็นพื้นที่โล่งๆมีเพียงโครงเหล็กอลูมิเนียมและหยักใยเต็มไปหมดราวกับว่าแผ่นฝ้าทั้งหมดภายในห้องถูกรื้อออกไปแล้วด้านบนก็มีช่องว่างโล่งๆเขาเห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนนั้นกำลังคลานกลับหัวอยู่บนเพดานเธอค่อยๆคลานมาหยุดอยู่บนหัวของคุณฮัทตอนนั้นเขาเห็นร่างของเธอได้ค่อนข้างชัดเพราะมีแสงจากด้านนอกลอดผ่านเข้ามาจากช่องว่างของเพดานคุณฮัทคิดในใจว่าตอนนี้เขาคงซวยแล้วถ้ามาให้เห็นถึงขนาดนี้คงกะเอาเขาให้ตายแน่ๆเขาคิดว่ายังไงเขาก็คงจะไม่รอดแล้วในตอนนั้นเองร่างผู้หญิงคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองตาเขาก่อนที่จะค่อยๆเสยยิ้มกว้างๆเห็นฟันของเธอแหลมมากๆจนเหมือนกับฟันของสัตว์อะไรสักอย่างแล้วน้ำลายของเธอก็หยดมาบนหน้าของคุณฮัทในตอนนั้นคุณฮัทก็ถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลออกมาไม่หยุดเขาพยายามสื่อสารกับวิญญาณว่าหยุดเถอะจะเอาอะไรก็บอกกันดีๆถ้าอยากได้บุญผมจะทำบุญไปให้พรุ่งนี้ผมจะรีบถวายสังฆทานไปให้เลยแต่ระหว่างที่เขาคิดผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่ากูไม่หยุดยังไงกูก็จะไม่หยุดน้ำเสียงเธอเหมือนกับโกรธแค้นคุณฮัทมากๆเขาไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ร้องไห้อยู่บนเตียงแบบนั้นเขาพยายามบอกวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นว่าหยุดเถอะผมกลัวแล้วผมจะทำบุญไปให้แล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่ากูไม่หยุดวันนี้กูจะปล่อยมึงไปก่อนแต่กูจะไม่หยุดแน่แล้วอยู่ๆจากฝ้าเพดานที่เป็นพื้นโล่งๆก็กลับมามีแผ่นฝ้าปิดเหมือนเดิมร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วคุณฮัทรีบลุกขึ้นมานั่งเขาได้จะหอบเสียงดังอยู่บนเตียงก่อนจะรีบเข้าไปสะกิดเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆทั้งเพื่อนและแฟนเพื่อนต่างก็ลุกขึ้นมาพร้อมกันเห็นว่าคุณฮัทกำลังร้องไห้อยู่แฟนของนัทเลยรีบขึ้นไปเปิดไฟในห้องนัทถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นวะมึงร้องไห้ทำไมมีอะไรหรือเปล่าแต่คุณฮัทก็ตอบกลับมาเสียงสั่นๆไปว่าไม่มีอะไร
พรุ่งนี้เช้าค่อยคุยกันแล้วตอนนั้นแฟนของนัทก็หันมาถามคุณฮัทว่าฮัทหน้าผากไปเลอะน้ำอะไรมาพอคุณฮัทได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับตกใจแล้วรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเพื่อส่องกระจกปรากฏว่าบนหน้าผากของเขามีคราบน้ำสีดำๆเลอะอยู่เขากลัวมากๆรีบล้างคราบนั้นออกทันทีจากนั้นเขาก็บอกเพื่อนเขาให้ปิดไฟเข้านอนส่วนตัวเขาเองก็นอนไม่หลับจนถึงเช้าเขาลุกขึ้นมาบอกเพื่อนว่านัทกูว่าตู้ที่มึงเอามามันมีอะไรแปลกๆกูขอแกะดูข้างในหน่อยนะจากนั้นคุณฮัทก็เปิดไปที่ประตูบานที่4บานที่มีเสียงต่างจากบานอื่นๆมากที่สุดเขาค่อยๆพยายามหารอยต่อของสติกเกอร์แต่หายังไงก็หาไม่เจอจนเขาต้องไปเอาคัตเตอร์มางัดตรงขอบตู้ออกมาพอเจอขอบของสติกเกอร์เขาก็ดึงมันออกพอเห็นแผ่นไม้ที่อยู่ด้านในเขาก็ถึงกับตกใจด้วยความที่เขาได้ไปดูวิธีต่อลงศพที่โรงงานของก๊อฟมาบ่อยๆทำให้เขารู้เลยว่าแผ่นไม้ที่อยู่ภายใต้สติกเกอร์คือฝาของโลงศพเพราะตรงขอบด้านข้างฝาโลงจะถูกโปะด้วยแป้งแล้วถ้าเป็นโลงที่ใช้แล้วก็จะมีคราบเป็นจุดดำๆเขาตกใจมากจากตอนแรกคิดว่าคงเป็นแค่การย้อมแมวเอาไม้ราคาถูกมาทำเป็นตู้ไม่คิดว่าจะเป็นฝาโลงศพซึ่งลักษณะประตูของตู้บานนี้เป็นเหมือนการเอาฝาของโลงศพ2 บานมาต่อกันเพื่อความแน่ใจเขาได้งัดแผ่นข้างในออกมาดูเพราะฝาโลงทุกบานจะมีตัวเลขเขียนเอาไว้แล้วก็เป็นเหมือนอย่างที่คุณฮัทคิดที่แผ่นไม้นั้นมีตัวเลขสลักอยู่จริงๆคุณฮัทรีบหันไปบอกเพื่อนเลยว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นฝาโลงซึ่งเพื่อนเขาเองก็ตกใจด้วยความที่เขารู้ดีว่าคุณฮัทไม่โกหกแน่ๆเขาเลยบอกกับคุณฮัทไปว่าให้ช่วยเอาตู้พวกนี้ออกไปให้หน่อยคุณฮัทเลยตัดสินใจโทรไปหาพระอาจารย์ที่เขานับถือท่านหนึ่งแล้วบอกท่านว่าจะเอาตู้นี้ไปไว้ที่วัดก่อนที่เขาจะโทรไปหาก๊อฟเพราะบ้านของก๊อฟจะมีรถยนต์และคนงานอยู่หลายคนเขาเล่าเรื่องที่เจอมาให้ก๊อฟฟังก๊อฟก็ได้ขับรถกระบะคันหนึ่งมาพร้อมกับคนงานอีก4 คนแต่ระหว่างที่คนงานทั้ง4 คนพากันยกตู้กลับยกไม่ขึ้นทั้งที่คนงานแต่ละคนก็มีแต่คนตัวใหญ่ๆน่าจะยกตู้ขึ้นได้ไม่ยากคุณฮัทคิดว่าวิญญาณคงไม่อยากให้ยกไปแน่ๆเขาหันไปเจอสายสิญจน์ม้วนหนึ่งบนหิ้งพระในห้องคุณฮัทได้นำสายสิญจน์มาพันไว้รอบตู้และอยู่ดีๆตู้ก็ถูกยกขึ้นมาง่ายๆพวกเขานำตู้ทั้ง2ไปจนถึงวัดก็เห็นว่าหลวงพ่อได้มายืนรออยู่แล้วคุณฮัทพยายามจะบอกเหตุผลว่าทำไมต้องเอาตู้มาให้แต่ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรหลวงพ่อก็พูดสวนขึ้นมาเลยว่าไม่ต้องเล่าหรอกอาตมารู้เรื่องทั้งหมดแล้วแกก็บอกว่าให้ยกตู้มาวางไว้ข้างล่างเดี๋ยวแกจะทำพิธีให้หลวงพ่อได้หยิบมีดเหมือนมีดปาดตาลเก่าๆเล่มหนึ่งขึ้นมาที่เล่มนั้นมีสนิมเต็มไปหมดไม่มีความคมสักนิดหลวงพ่อได้ท่องคาถาอะไรสักอย่างแล้วแกก็แทงมีดนั้นไปที่บานประตูของตู้ตอนนั้นทุกคนเห็นเหมือนกันทั้งหมดทั้งที่บานประตูของตู้ค่อนข้างหนามากๆและมีดของหลวงพ่อเองก็ดูจะไม่คมสักนิดแต่กลับแทงทะลุเข้าไปเหมือนกับแกแทงผ่านกระดาษแล้วอยู่ๆในบริเวณวัดตอนนั้นก็มีลมพัดมาอย่างแรงหลวงพ่อหันมาพูดกับคุณฮัทว่าดีนะที่ยังไม่ตายตอนเช้าพาเพื่อนมาหาอาตมาด้วยความที่ตอนนั้นค่อนข้างเย็นแล้วคุณฮัทเลยไม่ได้ถามอะไรหลวงพ่อมากพอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็รีบพานัทไปหาพระอาจารย์ระหว่างที่พระอาจารย์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่าประตูของตู้บานนี้คือฝาของโลงศพแล้ววิญญาณก็โกรธโยมมากๆที่อยู่ดีๆโยมไปเคาะแล้วก็ไปอยากรู้เรื่องราวของเขาแต่ตอนนี้อาตมาจัดการให้แล้วคุณฮัทได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขนลุกเพราะเขาเองก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้พระอาจารย์ฟังเลยหลังจากเรื่องนี้จบด้วยความที่คุณฮัทอยากรู้ว่าตู้บานนี้มันมาจากไหนกันแน่เขาเลยตัดสินใจไปหาคนที่ให้ตู้นัดมาซึ่งก็คือป้าติคุณฮัทเข้าไปหาป้าติแล้วก็ถามป้าไปตรงๆเลยว่าป้าติผมถามตรงๆนะป้าขายตู้2 บานนั้นให้นัททำไมตู้มันมีอะไรใช่ไหมป้าผมรู้เรื่องหมดแล้วนะ
ตอนนั้นเขาเห็นว่าป้าติทำสีหน้าตกใจแกพูดผิดๆถูกๆว่ารู้อะไรป้าไม่รู้อะไรคุณฮัทเลยบอกว่าบอกผมมาเถอะป้าว่ามันมีอะไรกันแน่ผมไม่คืนตู้นั้นให้กับป้าหรอกแต่เหมือนป้าจะไม่ยอมพูดด้วยความที่คุณฮัทรู้ว่าป้าติเป็นคนชอบซื้อหวยเขาเลยยื่นเงินให้ป้าไปจำนวนหนึ่งแล้วก็บอกป้าว่าถ้าป้ายอมเล่าให้ผมฟังผมไม่เอาตู้มาคืนให้ป้าแล้วก็ให้เงินกับป้าด้วยป้าติก็ดูเหมือนจะอยากได้เงินมากๆแกก็เลยยอมเล่าให้ฟังแกบอกว่าตู้บานแรกที่เป็นไม้สักทั้งใบลุงชมสามีของป้ามีอยู่ตั้งนานแล้วอยู่ๆลุงชมก็พูดขึ้นมาว่าตู้ที่เหมือนแบบนี้ยังมีอยู่อีก1 บานซึ่งป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงชมไปรู้มาจากไหนปกติลุงชมก็อยู่แต่บ้านลุงชมได้ขอเงินป้ามา10,000 บาทแล้วก็ออกไปข้างนอกในวันนั้นลุงชมก็กลับมาพร้อมตู้อีกบานจริงๆซึ่งตู้บานนั้นก็เป็นตู้ที่เหมือนกับตู้ที่มีอยู่แล้วมากๆในตอนที่ได้ตู้อีกใบมาลุงชมก็มีอาการแปลกๆอยู่ๆแกก็รื้อของในตู้ออกมาทั้งหมดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดตู้แกทำอยู่แบบนั้นทั้งวันเหมือนแกมีความสุขมากๆแล้วในคืนนั้นเองระหว่างที่ป้านอนในห้องกับลุงชมอยู่ๆป้าก็ได้ยินเสียงลุงชมร้องโวยวายป้าพยายามจะลุกขึ้นมาดูแต่ป้าก็ขยับตัวไม่ได้ป้าค่อยๆเหลือบตาไปมองก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังบีบคอลุงชมอยู่ป้าตกใจมากแต่ตอนนั้นป้าขยับตัวไม่ได้จริงๆแล้วลุงชมก็เสียในคืนนั้นเลยตอนแรกคุณฮัทก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ป้าเล่าแต่พอเขาถามว่าผู้หญิงที่ป้าเห็นลักษณะหน้าตาเป็นยังไงในตอนที่ป้าบอกรูปร่างลักษณะหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เขาเห็นจริงๆซึ่งในตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าลุงชมไปได้ตู้บานนั้นมาจากไหนและตู้บานที่มีวิญญาณสิงอยู่พระอาจารย์ก็ได้เผาทิ้งไปแล้วและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณฮัทได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณยายคนหนึ่งที่ได้เผลอพูดอะไรบางอย่างออกไปทำให้มีวิญญาณเข้ามาสิงสถิตแล้ววิญญาณนั้นก็ค่อยๆกัดกินร่างของยายจนทำให้เธอเริ่มไม่เป็นตัวเองเหมือนมีคนหลายคนอยู่ในร่างเดียวจนสุดท้ายคนในบ้านก็เริ่มทนไม่ไหวเพราะยายเริ่มแสดงอาการหลอนๆให้พวกเขาเห็นกับเรื่องที่มีชื่อว่ารุมกินยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเอ๋เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ20 กว่าปีก่อนในวันที่คุณเอ๋ยังอยู่บ้านกับคุณยายที่มีนบุรีในสมัยนั้นที่มีนบุรีจะยังไม่มีถนนตัดจะมีเพียงคลองใหญ่ๆเวลาเดินทางแต่ละทีก็จะใช้วิธีการพายเรือเป็นหลักที่บ้านจะมีคุณเอ๋ยายพ่อและก็น้ารวมถึงสามีของน้าอยู่ด้วยกันส่วนตาของคุณเอ๋ได้เสียไปแล้วตาของคุณเอ๋ชื่อว่าตาหล่อมีอยู่วันหนึ่งคุณเอ๋ได้นั่งเล่นอยู่ที่ใต้ถุนบ้านส่วนยายก็พายเรือไปเอาแกลบจากโรงสีใกล้ๆบ้านเพื่อจะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงระหว่างที่ยายพายเรือไปเรื่อยๆก็ไปผ่านกับวัดในหมู่บ้านเลยวัดไปก็จะเป็นป่าช้าอยู่ๆยายก็นึกถึงตาหล่อแล้วก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าถ้าเกิดว่าตาหล่อยังอยู่คงไม่เหนื่อยขนาดนี้เพราะเส้นทางที่ยายพายไปจะมีผักตบชวาเต็มไปหมดถ้าจะพายผ่านไปได้ก็ต้องออกแรงค่อนข้างเยอะยายเล่าว่าหลังจากที่แกพูดคำนี้จบอยู่ๆก็มีเหมือนคนมาช่วยดันเรือทำให้ผักตบชวาแหวกออกแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นยายก็จำอะไรไม่ได้เลยซึ่งคุณเอ๋ที่อยู่ที่บ้านก็เห็นว่ายายพายเรือกลับมาพร้อมกับแกลบจากนั้นแกก็เดินขึ้นไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทักทายใครหรือคุยกับใครที่บ้านเลยทุกคนในบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรจนถึงช่วงเย็นทั้งพ่อและน้าต่างก็ทำกับข้าวกันเสร็จน้าเลยเดินขึ้นไปตามยายข้างบนบ้านแกค่อยๆเดินไปหายายที่นั่งเล่นอยู่พร้อมกับเรียกว่าแม่จากนั้นน้าก็เอามือไปแตะแขนของยายด้วยความที่น้าเองก็เป็นคนทรงมาก่อนทันทีที่แตะตัวยาย
แกก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างแล้วในตอนนั้นเองยายก็หันมาหาน้าพร้อมกับทำตาขวางจากนั้นก็แลบลิ้นมาเลียรอบปากน้าถึงกับตกใจรีบดึงมือออกตอนนี้แกรู้แล้วว่ายายต้องไม่ปกติแล้วแน่ๆเลยเดินไปคุยกับพี่น้องคนอื่นๆที่อยู่ข้างล่างคุยไปคุยมาก็สรุปได้ว่าคนที่อยู่ในร่างของยายน่าจะเป็นคุณตาที่มาสิงอยู่แต่หลังจากนั้นยายก็ลงมาทานข้าวตามปกติท่าทางต่างๆเหมือนจะกลับมาเป็นยายคนเดิมก่อนที่แกจะเล่าเรื่องที่แกพายเรือไปเอาแกลบให้ทุกคนได้ฟังทุกคนได้ใช้ชีวิตกันตามปกติจนแม่และพ่อของคุณเอ๋ได้พากันย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีเพราะพ่อต้องมาทำงานแถวนี้แต่ก็ได้กลับไปเยี่ยมยายบ้างเป็นบางครั้งเวลาผ่านไปจนถึง3 ปีทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แล้วอยู่ๆน้าก็โทรมาบอกแม่ของคุณเอ๋ว่าตอนนี้ยายป่วยหนักให้ทุกคนมาเยี่ยมยายหน่อยวันถัดไปทั้งคุณเอ๋และพ่อกับแม่ก็เดินทางไปที่นนทบุรีเพื่อจะไปเยี่ยมยายพอไปถึงน้าก็เล่าให้ฟังว่ายายมีอาการแปลกๆทุกวันแกจะไม่ทานข้าวแม้แต่มื้อเดียวจะมีแค่วันโกนเท่านั้นที่ยายจะทานข้าวแล้ววันที่คุณเอ๋มาเยี่ยมก็ตรงกับวันโกนพอดีทุกคนได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในเช้าวันนั้นทุกคนก็เตรียมอาหารเพื่อที่จะใส่บาตรแล้วก็แบ่งอาหารบางส่วนใส่ไว้ในกะละมังด้วยความสงสัยคุณเอเลยเดินเข้าไปถามยายตรงๆเลยว่ายายทำไมยายถึงไม่กินข้าวแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆยายก็เดินตรงไปที่กะละมังสำหรับใส่กับข้าวที่เหลือยายหันมาหาคุณเอแล้วก็พูดว่ากูขออาหารกินหน่อยยังไม่ทันที่คุณเอจะพูดอะไรยายก็ใช้มือหยิบข้าวที่อยู่เต็มกะละมังมากินเรื่อยๆจนหมดกะละมังคุณเอเห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งเธอถามยายว่ายายกินข้าวไปได้ยังไงเยอะขนาดนี้ไม่จุกหรือไม่อ้วกเหรอก่อนที่ยายจะตอบกลับมาว่ากูไม่จุกหรอกแล้วกูก็ไม่อ้วกด้วยเพราะกูไม่ได้กินคนเดียวคุณเอได้แต่ยืนงงด้วยความที่คุณเอเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนทำให้ปัจจุบันขาคุณเอต้องดามเหล็กหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นเธอก็เริ่มจะมีเซนส์ขึ้นมานิดหน่อยเธอเริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่กำลังคุยกับเธอผ่านร่างของยายอยู่ไม่ใช่ยายแน่ๆเธอเลยพูดกับยายไปว่ายายมีอะไรยายบอกให้เอฟังได้ไหมจากนั้นยายก็หันหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้พร้อมกับพูดว่ามึงไม่กลัวกูเหรอแต่คุณเอก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่กลัวให้ยายพูดมาเลยว่าที่เข้ามาอยู่ในร่างยายตอนนี้เป็นใครกันแน่แล้วยายก็บอกว่ากูน่ะมีหลายตัวที่อยู่ในร่างของกูตอนนี้คุณเอก็ถามไปว่ามีใครบ้างล่ะยายบอกเอหน่อยที่ร่างของกูตอนนี้มีตาหล่อยายเผือกแล้วก็ยายเหมือน3 คนนี้อยู่ในร่างของกูซึ่งพอคุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับตกใจเพราะทั้ง3 คนนี้เธอรู้จักทั้งหมดคนแรกคือคุณตาคนที่2ก็คือน้องสาวของคุณตาส่วนคนสุดท้ายก็คือน้องสาวของคุณยายซึ่งทั้ง3 คนก็เสียไปแล้วคุณเอ๋พยายามถามว่าแล้วมาอยู่ในร่างของยายอยากให้ยายทำอะไรยายก็พูดสวนมาเลยว่ากูไม่ได้อยากให้มันทำอะไรกูแค่หิวกูอยากกินกูก็ขอกินบ้างเดี๋ยวถึงเวลากูก็จะไปเองพอพูดจบอยู่ๆก็เหมือนเป็นเสียงยายพูดสลับกับวิญญาณที่สิงอยู่พูดคุณเอถามต่อว่าถ้ามาอยู่กับยายจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนของบ้านยายก็หันหลังแล้วก็ชี้ไปในอากาศอยู่นี่ไงจากนั้นแกก็ชี้จนครบ3 จุดซึ่งคุณเอเองก็มองไม่เห็นแต่เธอก็เริ่มขนลุกไปหมดทั้งตัวพอคุยจบเวลาก็ผ่านไปจนถึงช่วงดึกทุกคนเริ่มเตรียมตัวเข้านอนกันที่บ้านจะเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงด้านในบ้านจะเป็นโถงโล่งๆเป็นลักษณะบ้านไม้ของคนในสมัยก่อนที่จะมีแค่พื้นที่กว้างๆไม่ได้แยกเป็นห้องระหว่างที่ทุกคนนอนอยู่กลางห้องอยู่ๆยายที่อยู่ในมุ้งก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ร้องลิเกท
ทั้งแม่และคุณเอ๋ต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะก่อนหน้านี้ยายไม่เคยร้องลิเกมาก่อนแล้วแกก็ไม่ได้เป็นลิเกด้วยแกร้องโหยหวนอยู่แบบนั้นจนคุณเอ๋ก็เริ่มกลัวเธอคิดในใจว่ายายคงไม่ได้ป่วยหรอกแต่ที่เห็นร้องเพลงอยู่แบบนั้นไม่น่าจะใช่ยายจริงๆเวลาผ่านไปจนถึงเช้าคุณเอ๋กับครอบครัวก็เดินทางกลับมาที่นนทบุรีเหมือนเดิมเวลาผ่านไปจนถึง2 อาทิตย์น้าก็ได้โทรติดต่อมาหาแม่อีกครั้งน้าบอกว่ายายล้มป่วยอีกแล้วรอบนี้เป็นหนักมากๆถึงขั้นเดินไม่ได้เหมือนว่ายายกำลังจะเป็นอัมพาตได้แต่นอนตัวแข็งอ้าปากไม่ได้เวลาทานข้าวก็ต้องหยอดข้าวต้มผ่านหลอดดูดพ่อกับแม่เลยพาคุณเอ๋กลับไปเยี่ยมยายอีกครั้งเพราะคิดว่ายายคงน่าจะเป็นหนักมากจริงๆพอเดินทางไปถึงช่วงนั้นก็เป็นช่วงเช้าคุณเอ๋มานั่งรอที่ใต้ถุนบ้านระหว่างนั้นทั้งน้าและแม่ต่างก็ช่วยกันแบกยายลงมาต่างคนต่างก็ช่วยกันแบกหัวแบกท้ายค่อยๆลงบันไดมาจนถึงแคร่ใต้ถุนบ้านคุณเอ๋เห็นสภาพยายตอนนี้ก็รู้สึกสงสารยายมากๆเพราะยายขยับตัวไม่ได้ทำได้แค่กรอกตาไปมาซ้ายขวาคุณเอ๋ต้องเป็นคนหยอดน้ำข้าวต้มใส่หลอดให้แกทีละนิดน้าบอกว่าแกเป็นแบบนี้มาได้สักพักแล้วพาไปหาหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรพอตรวจดูก็ไม่เจออะไรผิดปกติซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมยายถึงเป็นแบบนี้ระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยๆจนถึง6 โมงเย็นทุกคนก็พากันหามยายขึ้นไปบนบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ให้ยายนอนอยู่ข้างบนคนเดียวส่วนญาติคนอื่นๆได้ลงมาที่ใต้ถุนบ้านเพื่อที่จะมานั่งคุยกันตั้งใจว่าค่อยขึ้นไปข้างบนอีกทีตอนเข้านอนทีเดียวระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นอยู่ๆด้านบนบ้านก็ได้ยินเสียงโครมครามเหมือนอะไรบางอย่างวิ่งชนกำแพงไปมาน้ารีบขึ้นไปดูปรากฏว่าสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจน้าเห็นว่ายายลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปชนหน้าต่างบ้านแกวิ่งชนสลับไปมาซ้ายขวาเหมือนแกจะกระโดดออกจากตัวบ้านให้ได้พอทุกคนได้ยินเสียงน้าร้องก็รีบขึ้นไปข้างบนบ้านทั้งพ่อและน้าผู้ชายอีกคนต่างก็ช่วยกันจับยายเอาไว้ส่วนคนอื่นๆยังคงตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะยายเป็นอัมพาตแล้วทำไมยายลุกขึ้นมาวิ่งแบบนี้ได้ยายพยายามดิ้นจนหลุดแล้วพ่อก็เรียกให้คนมาช่วยจับเพิ่มตอนนั้นแรงยายดูเยอะมากๆทุกคนตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการเอาผ้ามาปิดกระจกทุกบานแล้วก็ล็อกประตูให้สนิทก่อนจะพากันเดินลงไปข้างล่างเหมือนเดิมตอนนี้ยายเริ่มสงบแล้วแต่ยายก็ยังตะโกนมาบอกทุกคนว่าพวกมึงขึ้นมาหากูเดี๋ยวนี้อย่าปล่อยให้กูอยู่คนเดียวคุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขนลุกเพราะเธอเป็นคนป้อนข้าวให้ยายเองยายไม่น่าจะมีแรงตะโกนได้ขนาดนี้แล้วคนอื่นๆต่างก็เริ่มกลัวกันทั้งหมดยังไม่มีใครกล้าขึ้นไปอยู่กับยายในตอนนั้นเองจากที่บรรยากาศรอบๆดูเงียบอยู่ๆฝนก็ตกขึ้นมาอย่างหนักเหมือนกับพายุเข้าลมพัดเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านจนมีฝุ่นตามมาเยอะมากๆทุกคนเลยต้องย้ายขึ้นไปข้างบนบ้านแต่ยังคงนั่งรวมกันอยู่ที่ระเบียงเพราะไม่กล้าเข้าไปนั่งข้างในในขณะที่ตอนนี้ทุกคนยังคงเห็นยายนอนนิ่งๆอยู่เพราะประตูยังถูกแง้มเอาไว้แต่เหมือนว่ายายจะรู้ว่าลูกหลานคิดอะไรยายตะโกนเสียงดังมาจากข้างในบ้านยังไงมึงก็ต้องเข้ามาหากูอยู่ดีพวกมึงนั่งกันไม่ได้หรอกพอยายพูดจบฝนก็ตกมาแรงขึ้นจนสาดเข้ามาที่ระเบียงบ้านทำให้ทุกคนต้องเข้าไปนอนกันเวลาตอนนั้นก็ประมาณ1 ทุ่มกว่าบรรยากาศข้างนอกเริ่มเงียบทุกคนเลยนำมุ้งมากางเพื่อที่จะเข้านอนกันมุ้งแรกจะเป็นมุ้งของยายที่นอนอยู่ใต้หิ้งพระถัดมาก็จะเป็นมุ้งของแม่กับพ่อใกล้ๆก็จะเป็นมุ้งของป้ากับคุณเอ๋ส่วนตรงพื้นต่างระดับจะเป็นมุ้งของน้าและก็แฟนของน้าเหตุการณ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ๆยายก็ลุกขึ้นมาร้องลิเกอีกครั้งแต่รอบนี้ลักษณะที่ยายร้องดูหลอนมากๆยายแลบลิ้นไปมาแล้วก็ร้องลิเกไปด้วยทุกคนต่างก็รู้สึกหลอนไปหมดคุณเอ๋ก็กลัวแม่คุณเอ๋ก็กลัวไม่รู้จะทำยังไงเพราะเป็นแบบนี้คงไม่มีใครนอนหลับได้แน่ๆน้าของคุณเอ๋เลยลุกขึ้น
เดินตรงไปหายายแล้วก็พูดว่าแม่นอนได้แล้วดึกมากแล้วแต่ยายก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็พูดว่ากูฝากด้วยนะกูฝากน้องมึงด้วยนะแกได้แต่พูดแบบนี้ซ้ำๆด้วยความที่น้าของคุณเอ๋เริ่มชินกับเรื่องนี้แล้วเธอเลยเดินกลับเข้าไปนอนในมุ้งเหมือนเดิมส่วนคนอื่นๆก็พยายามข่มตานอนให้หลับแต่แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆแม่ของคุณเอ๋ที่อยู่อีกมุ้งก็กรีดร้องออกมาเสียงดังแม่ตกใจมากๆเพราะเมื่อกี้ยายได้เข้ามาในมุ้งแล้วก็เข้ามาลูบหัวของแม่พร้อมกับใช้ลิ้นเลียไปที่หัวแม่คุณเอ๋รีบขยับตัวออกมาจากมุ้งตัวสั่นไปหมดเธอหันไปถามยายว่าแม่ทำอะไรพอพูดจบยายก็หัวเราะแล้วก็พูดว่ามึงรักกูไหมมึงรักกูไหมจากนั้นแกก็หัวเราะทุกคนต้องรีบพากันลุกขึ้นมาดูแล้วก็พยายามบอกยายให้กลับไปนอนแต่ยายก็ได้แต่หัวเราะอยู่แบบนั้นแล้วก็กลับไปนอนที่เดิมพร้อมกับยกขาขึ้นทำท่าไขว่ห้างแล้วก็หัวเราะอยู่แบบนั้นทั้งคืนจนในคืนนั้นคนในบ้านต่างก็ไม่มีใครนอนหลับพอเช้าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่ายายก็กลับมาเป็นอาการเดิมแกนอนตัวแข็งเหมือนกระดานกระดิกตัวไม่ได้น้ากับพ่อก็ต้องอุ้มแกลงมาข้างล่างเหมือนเดิมด้วยความที่วันถัดไปเป็นวันจันทร์ทำให้ครอบครัวของคุณเอ๋ต้องเดินทางกลับมาที่นนทบุรีอีกครั้งปล่อยให้น้ากับแฟนน้าอยู่ดูแลยายกัน2 คนเวลาผ่านไป1 อาทิตย์น้าก็โทรมาหาแม่อีกครั้งรอบนี้น้าร้องไห้แล้วก็พูดกับแม่ไปว่าน้าเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่ต้องดูแลต้องอาบน้ำต้องอุ้มขึ้นอุ้มลงอยู่แบบนี้ทั้งแม่กับน้าและญาติคนอื่นๆเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะลองไปปรึกษาหลวงพ่อกันพอเข้าไปในวัดก็ไปเจอกับหลวงพ่อท่านหนึ่งที่ทุกคนนับถือกันอยู่แล้วหลวงพ่อพูดขึ้นมาก่อนเลยว่าถ้าโยมทนได้ยอมที่จะเหนื่อยโยมก็ทำต่อไปนะแต่ถ้าโยมคิดว่าโยมทนไม่ไหวอาตมาก็จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งที่โยมเลี้ยงอยู่ทุกๆวันนี้ไม่ใช่แม่ของโยมแล้วมันเป็นวิญญาณที่มาสิงสู่อยู่ในร่างแม่ของโยมถ้าไม่ไหวโยมก็เอานี่ไปหลวงพ่อก็ยื่นใบหนาดและพยัญชนะผืนหนึ่งให้กับน้าแล้วก็บอกว่าให้เอาของ2 อย่างนี้ไปไว้ใต้หมอนของยายแล้วเรื่องทุกอย่างก็จะจบพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็มาปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อจนได้ข้อสรุปมาว่าถ้าน้าไม่ไหวจริงๆก็ให้ทำตามที่หลวงพ่อบอกในวันถัดไปน้าก็ทำเหมือนเดิมอุ้มยายลงมาที่ชั้นล่างแล้วก็แอบเอาผ้ายันกับใบหนาดไปไว้ที่ใต้หมอนของยายพอตกเย็นวันนั้นก็ให้ทุกคนช่วยยกยายขึ้นไปบนบ้านระหว่างที่ตัวยายแตะเสื่อหัวยายกำลังจะลงไปแตะที่หมอนอยู่ๆยายก็ลุกขึ้นมานั่งราวกับว่ายายจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้หมอนตอนนั้นน้าก็ได้แต่นั่งร้องไห้แต่ยังไงก็ต้องทำทุกคนพยายามช่วยกดยายให้ยายลงไปนอนบนหมอนจนได้แล้วในตอนนั้นเองตาของยายก็ค่อยๆหลับลงแล้วร่างของยายก็ค่อยๆเหี่ยวไปช้าๆทุกคนในห้องนั้นต่างก็เห็นกันหมดเป็นตาเดียวกันร่างของยายค่อยๆซูบผอมจนเหลือแค่หนังหุ้มกระดูกแล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นยายก็เสียในวันนั้นเลยทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านของยายคุยเรื่องจัดงานศพซึ่งยายได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าแกเสียให้จัดงานศพแกที่บ้านอย่าไปจัดที่วัดเพราะแกกลัวผีทำให้ทุกคนได้เตรียมงานกันที่บ้านโดยตั้งโลงศพไว้ที่ชั้น2ในวันงานพระก็มาสวดศพกันตามปกติจนถึงวันเผาโบราณจะมีความเชื่อว่าถ้ายกโลงแล้วก็ห้ามวางโลงเด็ดขาดระหว่างที่พวกผู้ชายพากันยกโลงของยายเพื่อจะเอาไปเผาที่เมนเผาศพปรากฏว่าพวกเขาเอาโลงออกจากประตูไม่ได้ซึ่งแปลกมากๆเพราะตอนเอาโลงเข้ามาก็เข้ามาได้ตามปกติประตูก็ไม่ได้เล็กแต่พอจะเอาโลงออกเหมือนกับว่าโลงใหญ่ผิดปกติขยับยังไงก็ขยับไม่ได้พยายามหมุนจนหลายรอบก็ยังไม่สามารถเอาออกมาได้เป็นแบบนั้นอยู่สักพักใหญ่ตัวโลงก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนคนที่ยกก็เริ่มทนไม่ไหว
แต่ทุกคนรู้ดีว่ายังไงก็ห้ามวางโลงเด็ดขาดจนสุดท้ายหลวงพ่อก็ต้องเข้ามาช่วยท่านให้คนไปเด็ดกิ่งไม้ที่มีใบติดมาด้วย1 ใบแล้วก็ท่องคาถาอะไรสักอย่างก่อนที่หลวงพ่อจะพูดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของยายแล้วนะไปอยู่วัดไปอยู่ที่ป่าช้าจะได้สงบจากนั้นหลวงพ่อก็จุดธูปพร้อมกับเดินนำโลงออกไปหน้าประตูปรากฏว่าโลงก็ออกมาได้แบบง่ายๆแล้วศพก็ถูกนำไปที่วัดระหว่างนั้นก็จะมีช่างภาพมาถ่ายรูปเก็บงานแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งที่แปลกมากๆทุกครั้งที่ช่างภาพถ่ายรูปญาติที่ยืนอยู่หน้าโลงศพกลับไม่มีรูปไหนที่ถ่ายติดสักรูปแต่รูปบรรยากาศงานอื่นๆกลับถ่ายติดทั้งหมดคุณเอ๋เลยยกมือไหว้แล้วก็พูดในใจว่ายายเอ๋ขึ้นไปไหว้ยายข้างบนไม่ได้เพราะเอ๋เจ็บขาขอให้ช่างภาพถ่ายรูปได้นะยายเอ๋จะได้ไหว้ยายผ่านรูปแล้วก็ให้ช่างภาพลองถ่ายไปอีกครั้งปรากฏว่าครั้งนี้ภาพถูกถ่ายติดแต่ก็ถ่ายติดแค่รูปเดียวจากนั้นศพก็ถูกนำไปเผาหลังจากงานศพจบคุณเอ๋ก็เดินทางกลับมาที่นนทบุรีจนได้กลับไปบ้านอีกครั้งตอนทำบุญ100 วันทุกคนก็ตื่นขึ้นมาทำบุญกันตั้งแต่เช้าพอถึงช่วงกลางดึกทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนคุณเอ๋จะนอนกับน้าที่บ้านของยายส่วนแม่และคนอื่นๆก็ไปนอนที่บ้านป้าเพราะไม่กล้านอนที่บ้านหลังนี้ระหว่างที่นอนอยู่น้าก็พูดขึ้นมาว่าเอ๋น้ามีอะไรจะเล่าให้ฟังเอ๋ไม่กลัวนะเอ๋ก็งงก่อนจะบอกให้น้าเล่ามาได้เลยน้าบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่99ของงานศพยายน้านอนอยู่ที่ห้องครัวกับแฟนปกติจะมีหลานคนหนึ่งชื่อพนมชอบกลับมาดึกๆแล้วก็มาหาข้าวกินในห้องครัวน้าเลยบอกพนมไปว่าถ้าเข้ามาในบ้านตอนดึกก็ปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาในบ้านจากนั้นหลานก็ออกไปเล่นข้างนอกส่วนน้ากับแฟนก็นอนอยู่ในมุ้งที่กางอยู่ในห้องครัวเพราะไม่กล้าไปนอนที่ห้องโถงใหญ่ยังคงกลัวยายอยู่พอนอนไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงเปิดประตูจากกลางบ้านแล้วก็มีเสียงคนเดินค่อยๆตรงมาที่ห้องครัวน้าคิดว่าคงจะเป็นพนมเลยไม่ได้สนใจอะไรแต่ก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเสียงที่กินข้าวดูมุมมามากๆน้าเลยหันไปบอกพนมว่าให้กินเงียบๆหน่อยเพราะน้านอนอยู่แต่ยังไม่ทันที่น้าจะพูดอะไรเธอก็ถึงกับช็อกแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะสิ่งที่น้าเห็นคือร่างของยายกำลังก้มกินข้าวอยู่ในฝาชีอยู่น้ากลัวมากๆแต่ตัวก็แข็งลุกไปไหนไม่ได้พยายามจะหยิกแขนแฟนที่อยู่ข้างๆแต่หยิกไปหลายรอบแฟนน้าก็ไม่ยอมตื่นจนเหมือนกับว่ายายจะรู้ตัวแล้วว่าน้ามองอยู่ยายค่อยๆหันกลับมามองที่มุ้งจากนั้นก็เปิดมุ้งออกมาน้าได้แต่เหลือกตาดูสิ่งที่ยายทำเพราะเธอขยับตัวไปไหนไม่ได้ตัวเธอแข็งไปหมดจากนั้นยายก็ค่อยๆลูบหัวแล้วก็หอมไปที่หน้าผากของน้าพร้อมกับพูดว่าแม่ไปแล้วนะก่อนที่ร่างของยายจะเดินไปที่ห้องโถงใหญ่พอยายเดินออกไปน้าก็เริ่มขยับตัวได้เธอพยายามคิดว่าเมื่อกี้ต้องเป็นแค่ฝันแน่ๆเลยคลานออกจากมุ้งเพื่อที่จะไปดูว่ายายยังอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าเธอเห็นยายจริงๆยายค่อยๆเดินหายเข้าไปในชั้นที่ตั้งโกรธเอาไว้พอคุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับขนลุกแล้วอยู่ๆโกรธกระดูกของยายที่อยู่บนชั้นวางก็หล่นลงมาข้างๆของเธอทำให้ผงกระดูกของยายหล่นออกมาเต็มไปหมดคุณเอ๋ถึงกับกรีดร้องแต่น้าก็พยายามปลอบจนเธอหลับไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็รีบกลับมาที่นนทบุรีตั้งแต่เช้าจนเหตุการณ์มาถึงปัจจุบันก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเกี่ยวกับยายอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเอ๋ได้เล่าให้ฟังเหตุการณ์ฆ่าตัวตายของคุณตาคนหนึ่งภายในบ้านหลังจากที่คุณยายเสียไปซึ่งก่อนหน้านี้ตาจะมีนิสัยชอบด่าลูกหลานที่อยู่ในบ้านและหลังจากที่แกตายไปก็เริ่มมีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้นจนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งเกิดอาการเมาแล้วก็ไปท้าทายวิญญาณของคุณตาจนต้องพบเจอกับเรื่องราวที่ทุกคนไม่มีวันลืมกับเรื่องที่มีชื่อว่าเธ
ถึงคราวตายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณมีนเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนตอนนั้นคุณมีนเรียนอยู่มหาลัยเขามีเพื่อนที่สนิทอยู่หลายคนหนึ่งในนั้นชื่อว่าหนุ่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบสังสรรค์มากๆเขามีพี่น้องทั้งหมด4 คนซึ่งจะมีแค่หนุ่ยคนเดียวที่เป็นผู้ชายที่เหลือจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดบ้านของหนุ่ยจะมีอยู่2 หลังหลังแรกเป็นหลังเล็กที่หนุ่ยอาศัยอยู่กับพ่อส่วนอีกหลังเป็นบ้านที่อยู่ในอาคารพาณิชย์3 ชั้นซึ่งคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นจะมีตามียายและพี่น้องของเขาอีก3 คนหนุ่ยมักจะมานอนเล่นที่นี่บ้างเพราะพื้นที่จะกว้างกว่าบ้านที่เขาอยู่และเขามักจะชอบชวนเพื่อนๆหลายคนมานั่งกินที่บ้านอยู่เป็นประจำทำให้คุณตาจะไม่ชอบหนุ่ยและเพื่อนของเขาเพราะทุกครั้งที่มาก็มักจะทำเสียงดังกันซึ่งตามักจะลงมาด่าทุกครั้งแต่ด้วยความที่คุณหนุ่ยเองก็ค่อนข้างเกเรทำให้เขาไม่ค่อยฟังตาต่อให้จะโดนตาด่ายังไงก็ตามรวมถึงเพื่อนของเขาก็มักจะโดนตาด่าเป็นประจำแต่ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าออฟที่เขามักจะเถียงตากลับทุกครั้งที่โดนด่าเพราะออฟจะเป็นคนที่ไม่ยอมคนอยู่แล้วจนมีอยู่วันหนึ่งยายของคุณหนุ่ยได้เกิดอุบัติเหตุรถล้มในห้องน้ำทำให้คุณยายเสียชีวิตคาที่ด้วยความที่ตาจะค่อนข้างรักยายมากๆและอยู่ๆยายจะมาเสียไปกระทันหันแบบนี้ทำให้ตามีอาการซึมเศร้าจากปกติแกมักจะลงมาด่าลูกด่าหลานแต่ตั้งแต่ยายเสียตาก็ได้แต่เก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวไม่ออกไปสุงสิงกับใครไม่พูดไม่จากับใครจากเป็นคนที่ขี้บ่นขี้โวยวายก็กลายเป็นคนที่เงียบขรึมไปเลยในทุกๆครั้งที่ถึงเวลาทานข้าวลูกหลานก็จะไปเคาะประตูห้องแล้วก็เอาจานไปวางไว้ให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่งานศพของคุณยายจัดเสร็จจนเวลาผ่านมาเกือบ6 เดือนซึ่งระหว่างนั้นหนุ่ยก็มักจะชวนคุณมีนและเพื่อนคนอื่นๆมานั่งดื่มสังสรรค์กันแทบทุกวันเพราะตั้งแต่ยายเสียไปตาก็ไม่เคยลงมาด่าพวกเขาจนมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่หนุ่ยได้ชวนเพื่อนคนอื่นๆมานั่งกินที่บ้านซึ่งน้องสาวของเขาได้มานั่งกินนั่งคุยกันไปด้วยพอกินไปได้สักพักเวลาก็ผ่านไปประมาณเที่ยงคืนกว่าอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดินลงมาจากบนบ้านระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกกันอยู่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนเสียงเดินนั้นได้มาหยุดที่บันไดใกล้ๆกับชั้น1แล้วก็มีเสียงเรียกของตาดังขึ้นมาจากตรงนั้นนกตาได้ตะโกนเรียกหลานสาวคนหนึ่งที่อยู่ในวงพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รีบหันไปมองที่บันไดเป็นตาเดียวกันทันทีสิ่งที่เห็นคือตายืนอยู่ที่ชั้นพักของบันไดมือข้างหนึ่งจับราวบันไดเอาไว้แล้วตาก็ทำท่าชะโงกหัวมามองทุกคนในกลุ่มยังไม่ทันที่นกจะตอบกลับอะไรตาอยู่ๆตาก็ยกมือข้างหนึ่งขึ้นซึ่งในมือนั้นมีปืนอยู่1 กระบอกตาเอาปืนกรอกปากแล้วยิงตัวตายทันทีทุกคนในบ้านต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ช็อกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆตาถึงเอาปืนมายิงตัวตายน้องผู้หญิงคนอื่นๆก็ต่างพากันกรีดร้องด้วยความกลัวจนชาวบ้านแถวนั้นต้องเข้ามาช่วยคุณมีนก็ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยหลังจากที่คนมาเก็บศพคุณตาไปพวกเขาก็ได้มานั่งคุยกันว่าที่ตาทำแบบนี้เพราะรำคาญพวกเขาหรือเปล่าแต่นกก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะเธอเห็นว่าหลังๆมานี้ตามักจะมีอาการแปลกๆแกเริ่มไม่ทานข้าวคิดว่าแกคงน่าจะเครียดและทำใจไม่ได้ที่ต้องมาเสียยายไปหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปก็ได้จัดพิธีงานศพให้คุณตาโดยศพของคุณตาทางญาติๆของตาขอให้เก็บไว้จนกว่าจะครบ100 วันทำให้ตอนนี้ในบ้านจะมีแค่ผู้หญิงหนุ่ยเลยต้องย้ายมานอนที่นี่กับคนอื่นๆปกติตาจะนอนอยู่ที่ชั้น2ส่วนคนอื่นๆจะนอนอยู่ที่ชั้น3แต่หลังจากที่ตาเสียไปทุกคนก็เริ่มได้ยินอะไรแปลกๆทำให้ต้องย้ายมานอนที่ชั้น1กันหมดด้วยความที่ไม่อยากผ่านหน้าห้องของตาพอหนุ่ยย้ายมาอยู่ที่นี่เขาก็เริ่มชวนเพื่อนมานั่งดื่มเหล้ากันบ่อยขึ้นเรื่อยๆซึ่งน้องสาวและพี่สาวของหนุ่ยก็เริ่มสนิทกับคุณมีนและเพื่อนคนอื่นๆมากขึ้นแต่ทุกครั้งที่มาดื่มกันก็มักจะได้ยินเสียงดังมาจากที่ห้องของคุณตา
บางทีก็เป็นเสียงเปิดประตูแล้วก็ปิดประตูเสียงดังเสียงเปิดปิดหน้าต่างบ้างเสียงขยับของบ้างหรือแม้แต่เสียงคนกำลังเป่ายานัดอยู่บนห้องเพราะก่อนที่ตาจะเสียแกมักจะเป่ายานัดอยู่บ่อยๆซึ่งเสียงพวกนี้ทุกคนมักจะได้ยินเหมือนกันทั้งหมดราวกับว่าตาไม่พอใจที่พวกเขามานั่งดื่มคุณมีนเลยหันไปถามนกว่าตอนที่พวกพี่ไม่อยู่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้บ้างไหมนกก็บอกว่าเธอก็ได้ยินตลอดเวลาแต่ถ้ามากินเหล้าทีไรเสียงก็จะดังมากกว่าปกติจนเธอเองก็เริ่มจะชินไปแล้วด้วยความที่คุณมีนอยากรู้เขาเลยท้าเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งให้ขึ้นไปดูว่ามันเป็นเสียงอะไรแต่ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นเพราะต่างคนต่างก็กลัวซึ่งคุณมีนเองก็เริ่มชินกับเสียงนี้ไปแล้วเหมือนกันเพราะมาทีไรก็ได้ยินเสียงตลอดเขาคิดแค่ว่าถึงจะเป็นวิญญาณตาจริงๆก็ต่างคนต่างอยู่เรากินเหล้าก็กินอยู่ข้างล่างแกจะขยับอะไรข้างบนก็เรื่องของแกจนมีอยู่วันหนึ่งที่พวกคุณมีนนั่งกินกันตามปกติซึ่งเสียงข้างบนก็ยังคงดังอยู่แบบนั้นทุกคนเริ่มเมาได้ที่เลยได้คุยกันว่าคืนนี้จะนอนเป็นเพื่อนหนุ่ยกันทั้งหมดมีเพื่อนคนหนึ่งนอนอยู่ชิดกับบันไดทางขึ้นต่อด้วยเพื่อนอีกคนที่ชื่อบอยส่วนคุณมีนจะนอนถัดออกมาเป็นคนที่3ตามด้วยหนุ่ยและพี่น้องของหนุ่ยอีก3คนในห้องนั่งเล่นตอนนี้ไฟจะถูกปิดทั้งหมดแต่จะเปิดไฟที่ห้องน้ำข้างบันไดไว้พอให้มีแสงลอดออกมานิดๆเผื่อมีใครอยากเข้าห้องน้ำจะได้ไม่เดินไปเหยียบคนอื่นๆเวลาผ่านไปสักพักเพื่อนหลายคนก็เริ่มหลับไปแล้วในขณะที่คุณมีนยังนอนไม่หลับเพราะเขายังคงได้ยินเสียงดังมาจากห้องของคุณตาและในตอนนั้นเองจากเสียงที่อยู่แค่ข้างบนอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนกำลังเดินลงมาจากชั้น2คุณมีนเริ่มขนลุกไปทั้งตัวเขานอนพลิกตัวไปมาอีกฝั่งเพื่อไม่ให้ตัวเองหันหน้าเข้ากับบันไดเขาพยายามข่มตาให้นอนหลับแต่เพราะความกลัวทำให้เขานอนยังไงก็นอนไม่หลับเสียงเดินลงมาจากบันไดค่อยๆใกล้เข้ามาที่ชั้น1ขึ้นเรื่อยๆแล้วในตอนนั้นเองก็มีเหมือนอะไรบางอย่างมาสะกิดที่ขาของเขาคุณมีนตกใจมากๆก่อนจะมีเสียงเพื่อนของเขาที่นอนอยู่ติดกับบันไดกระซิบเรียกมีนมึงหลับแล้วยังคุณมีนได้ยินแต่เขาพยายามไม่ตอบอะไรเพื่อนเขายังคงเรียกและสะกิดขาอยู่แบบนั้นคุณมีนได้ยินว่าตอนนี้เสียงเท้าดังลงมาถึงชั้นล่างแล้วเสียงของเพื่อนเขาก็เงียบไปจากนั้นก็มีเสียงเป่ายานัดดังขึ้นอีก 2-3 ครั้งรอบนี้เสียงดังมาจากห้องครัวในบ้านคุณมีนเริ่มกลัวนอนตัวหดอยู่อย่างนั้นเพื่อนที่อยู่ชิดบันไดเหมือนจะได้ยินเสียงเหมือนกันเขารีบปลุกเพื่อนที่นอนอยู่ตรงกลางไอ้บอยด้วยความที่เพื่อนคนนี้หลับไปแล้วเขาต้องตื่นขึ้นมางัวเงียพร้อมกับหันไปพูดว่ามึงจะปลุกกูทำไมเนี่ยกูหลับไปแล้วก่อนที่เพื่อนคนนั้นจะพูดว่ามึงได้ยินเสียงเหมือนกูไหมบอยเริ่มโมโหเขาลุกขึ้นมานั่งแล้วก็หันไปพูดว่าเสียงอะไรของมึงวะกูจะนอนในตอนที่บอยลุกขึ้นนั่งหน้าของเขาจะหันไปที่ประตูห้องครัวอยู่ๆเขาก็ตะโกนโวยวายเสียงดังลั่นบ้านพร้อมกับผลักตัวเองออกจากตรงนั้นจนตัวเขาไปอยู่ชิดกับกำแพงห้องตอนนี้บอยนั่งตัวสั่นอยู่ริมกำแพงเพื่อนคนอื่นๆต่างก็ตื่นขึ้นมาหมดเพราะเสียงของบอยทุกคนพยายามถามบอยว่าเป็นอะไรแต่บอยก็พูดเสียงสั่นๆมาว่าตาเมื่อกี้กูเห็นตามายืนอยู่ที่ปลายเท้ากูสายตาน่ากลัวมากแล้วปากตาก็ทะลุเป็นรูหนุ่ยก็พูดไปว่ามึงตาฝาดหรือเปล่ามึงเมาแล้วเนี่ยซึ่งคุณมีนเชื่อว่าบอยไม่ได้โกหกแน่ๆเพราะทั้งเขาและเพื่อนอีกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนกันแต่พอบอยเริ่มสงบทุกคนก็กลับมาเข้านอนอีกครั้งพอเช้าวันรุ่งขึ้นคุณมีนก็ได้เล่าสิ่งที่เขาได้ยินมาเมื่อคืนซึ่งบอยเองก็บอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ตาฝาดตามายืนมองที่ปลายเท้าและสภาพของตาก็ดูน่าสยดสยองมากๆแล้ววันนั้นก็ผ่านไปทุกคนก็ยังคงมากินเหล้าที่บ้านหนุ่ยบ่อยๆเหมือนเดิมแต่ไม่มีใครกล้านอนแล้วในกลุ่มก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อออฟซึ่งออฟจะเป็นคนที่ทำงานกลางคืน
ทำให้นานๆทีกว่าออฟจะได้มานั่งร่วมวงกับพวกคุณมีนและในตอนที่ตายังมีชีวิตอยู่ก็จะมีออฟที่คอยเป็นคนเถียงตาตลอดทำให้ทั้งตาและออฟจะไม่ถูกกันมากๆวันนี้ตรงกับวันที่99ก่อนที่จะเป็นวันเผาศพของตา1 วันซึ่งเป็นวันหยุดของออฟพอดีก่อนหน้านี้คุณมีนได้เล่าให้ออฟฟังก่อนแล้วว่าทุกคนเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างทั้งเสียงหรือแม้กระทั่งเห็นตามายืนมองหน้าแต่ด้วยความที่ออฟไม่กลัวเขากลับหาว่าพวกคุณมีนพูดเพ้อเจ้อและเขาก็พูดไปว่าถ้ามีผีจริงๆเดี๋ยวคืนนี้กูจะจัดการเองแล้วในเย็นวันนั้นทุกคนก็มารวมตัวกันที่บ้านของหนุ่ยเหมือนเดิมพวกเขานั่งกินกันไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปถึง4 ทุ่มออฟเริ่มเมาได้ที่เขาหันไปพูดกับเพื่อนในกลุ่มเลยว่าไหนวะเสียงที่มึงบอกกูไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลยพอออฟพูดจบเสียงประตูและหน้าต่างของห้องก็ดังขึ้นมาทันทีเป็นเสียงเปิดปิดประตูอยู่หลายรอบคุณมีนหันไปถามออฟมึงได้ยินแล้วยังออฟหันไปมองข้างบนแล้วก็พูดว่ากูได้ยินแต่ที่กูได้ยินมันเป็นเสียงลมพัดชัดๆถ้าลมพัดเข้ามาในห้องประตูมันก็เปิดปิดเองพวกมึงจะกลัวอะไรนักหนาวะคุณมีนเลยท้าออฟไปว่าถ้ามึงไม่กลัวมึงก็ขึ้นไปดูข้างบนดิไปดูว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ด้วยความที่ออฟเองก็เมาเขารีบลุกขึ้นแล้วก็เดินตรงไปที่บันไดบ้านทันทีระหว่างเดินไปเขาก็ผ่านกับตู้เย็นตู้หนึ่งอยู่ข้างๆซึ่งด้านบนตู้เย็นมีปืน.38กระบอกหนึ่งเป็นปืนของหนุ่ยที่เขาเอาวางไว้เพราะแถวนั้นจะมีคู่อริที่มักจะมีปัญหากันบ่อยๆออฟหันไปหยิบปืนขึ้นมาก่อนที่หนุ่ยจะพูดไปว่ามึงจะเอาไปไหนปืนมันไม่มีลูกออฟพลิกปืนไปมาสักพักแล้วเขาก็พูดว่าไม่มีลูกเหรอออฟก็ลองเหนี่ยวไกดู 2-3 ครั้งแต่ปืนก็ไม่มีลูกจริงๆเขาเลยวางไว้ที่เดิมแล้วก็เดินขึ้นไปที่ชั้น2ทุกคนได้ยินเสียงออฟเปิดประตูเข้าไปในห้องของตาและเขาก็ตะโกนโวยวายท้าทายวิญญาณของตาเสียงดังลั่นบ้านทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยวะเฮ้ยตาถ้ามีจริงๆก็ออกมาดิตอนอยู่ด่าเก่งนักไม่ใช่เหรอตายไปทำไมเงียบจังวะไม่เห็นเฮี้ยนเหมือนตอนอยู่เลยทุกคนที่อยู่ด้านล่างต่างก็ได้ยินกันหมดออฟพูดอีกว่าตอนยังไม่ตายกูก็ทะเลาะกับคนมาแล้ววันนี้อยากทะเลาะกับผีว่ะแน่จริงก็ออกมาดิวะเขายังคงพูดท้าทายไปเรื่อยๆแล้วในตอนนั้นเองหนุ่ยที่อยู่ในวงเหมือนจะเห็นว่าคู่อริของเขาขับรถผ่านแล้วก็จ้องมองมาที่บ้านของเขาตอนนั้นหนุ่ยยังไม่ได้บอกใครเพราะกลัวเพื่อนคนอื่นๆจะกลัวเขาค่อยๆเดินตรงไปที่ตู้เย็นพร้อมกับหยิบปืนกระบอกนั้นมาใส่ลูกกระสุนไป2 นัดซึ่งถ้าจะยิงออกไปได้ต้องยิงทิ้งก่อน2 นัดถึงจะเจอกระสุนจริงๆโดยที่เพื่อนคนอื่นๆก็ยังไม่รู้ตัวยังคงนั่งคุยกันถึงเรื่องออฟแล้วหนุ่ยก็กลับมานั่งในวงที่เดิมตอนนี้ออฟก็ยังคงตะโกนท้าทายอยู่บนห้องหนุ่ยเห็นว่าเหล้าเริ่มหมดแล้วเขาเลยขับรถออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้อเหล้ากับเพื่อนอีกคนแล้วระหว่างนั้นเองออฟก็ค่อยๆเดินลงมาจากชั้น2เขาเดินไปด้วยบ่นไปด้วยว่าไม่เห็นมีอะไรเลยและเขาก็นึกอะไรสนุกๆขึ้นมาได้ออฟหันไปถามคุณมีนว่าตอนที่พวกมึงนั่งกินแล้วตายิงตัวตายแกตายตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหมออฟพยายามทำท่าล้อเลียนตาเขาเดินลงมาข้างล่างตาเดินลงมาข้างล่างแล้วก็ยิงตัวตายตรงนี้เลยใช่ไหมตอนนั้นทุกคนต่างก็ตลกกับท่าทางของออฟแต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าออฟมึงยืนผิดที่แล้วมึงต้องขึ้นไปข้างบนใหม่แล้วก็ค่อยๆเดินลงมาทำหลังค่อมๆจับราวบันไดมาทีละนิดแล้วก็มาหยุดตรงที่ชั้นพักแล้วก็ค่อยๆชะโงกหัวออกมาจากนั้นก็ค่อยเอาปืนกรอกปากแล้วก็ยิงออฟได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่ากูว่าต้องทำให้มันสมจริงหน่อยวะจากนั้นออฟก็วิ่งไปหยิบปืนบนตู้เย็นขึ้นมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ชั้น2จากนั้นก็ค่อยๆเดินลงมาช้าๆออฟเดินมาหยุดตรงชั้นพักของบันไดมือข้างนึงจับราวบันไดเอาไว้แล้วก็ชะโงกออกมามองทุกคนเขาหันมายิ้มแล้วก็พูดว่าแบบนี้ใช่ไหมตอนนั้นทุกคนยังคงหัวเราะอยู่ออฟพูดขึ้นมาอีกว่าตาเอาปืนกรอกปากตัวเองตรงนี้เลยใช่ปะจากนั้นออฟก็เอาปืนกระบอกนั้นมากรอกที่ปาก
เพื่อนอีกคนก็หัวเราะบอกว่าออฟมึงทำเหมือนเป๊ะเลยว่ะแล้วออฟก็เหนี่ยวไกปืนไป1 ครั้งแต่ออฟก็รู้ดีว่าปืนมันไม่มีลูกกระสุนเขาตั้งใจจะยิงเล่นๆจากนั้นออฟก็เหนี่ยวไกไปอีกครั้งแล้วอยู่ๆนกและเพื่อนอีกคนในกลุ่มจากที่หัวเราะกลับทำหน้านิ่งแล้วก็กระโจนออกมาจากวงเล่าเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างจากนั้นนกก็กรีดร้องออกมาเสียงดังระหว่างที่ทุกคนกำลังหันไปมองนกว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นเองออฟก็ได้เหนี่ยวไกปืนเป็นครั้งที่3และครั้งนี้เองกระสุนของจริงก็ได้ออกมาเสียงปืนดังสนั่นลั่นบ้านกระสุนได้เจาะทะลุกะโหลกของออฟเลือดกระเด็นเต็มไปทั่วบันไดก่อนที่ร่างของออฟจะล้มลงทุกคนเห็นแบบนั้นต่างคนต่างก็ช็อกกันหมดแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเหตุการณ์เริ่มชุลมุนเพราะตอนแรกทุกคนคิดว่าปืนไม่มีกระสุนจนชาวบ้านต่างก็เข้ามามุงดูกันทั้งรถพยาบาลรถมูลนิธิก็เข้ามาเต็มไปหมดแล้วในตอนนั้นหนุ่ยก็ขับมอเตอร์ไซค์มาที่หน้าบ้านเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนมาเต็มไปหมดตอนแรกเขาคิดว่าคู่อริได้เข้ามาทำร้ายเพื่อนของเขาแต่พอเขาวิ่งเข้าไปดูข้างในก็เห็นว่ามีคนกำลังเก็บศพของออฟไปแล้วทุกคนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้หนุ่ยฟังก่อนที่หนุ่ยจะพูดว่าเขาเป็นคนใส่กระสุนเข้าไปเองเพราะก่อนหน้านี้เห็นคู่อริขับรถผ่านกลัวว่าจะมีปัญหาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคุณมีนได้เข้าไปถามนกและเพื่อนอีกคนที่กระโจนออกจากวงเล่าว่าเป็นอะไรทำไมอยู่ดีๆถึงได้ร้องออกมาพวกเขาก็เล่าว่าตอนที่ออฟเอาปืนกรอกปากเขาเห็นว่ามีร่างของตาเดินลงมาจากบันไดแล้วก็มายืนอยู่ข้างหลังออฟจากนั้นตาก็ทำท่าทางเหมือนจับปืนกรอกปากอยู่คู่กับออฟพอเห็นแบบนั้นทุกคนก็ตกใจเลยรีบกระโจนออกมาพอทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างคนต่างก็ขนลุกไปหมดแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปทุกคนก็ไม่กล้าไปนั่งกินที่บ้านของหนุ่ยอีกเลยทุกครั้งที่นัดดื่มเหล้ากันก็มักจะพากันไปหาร้านดื่มใกล้ๆแทนและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณมีนได้เล่าให้ฟังการหลุดไปยังบ้านผีสิงในขณะที่เขากำลังเดินเท้าเพื่อจะกลับบ้านไปยังบ้านของตัวเองหลังจากที่ได้เดินไปดูหนังกลางแปลงในหมู่บ้านข้างๆก่อนจะต้องรีบหนีกลับมาเพราะว่าโดนหมู่บ้านข้างๆตามมาทำร้ายและคนที่ช่วยให้เขาหนีจากกลุ่มวัยรุ่นได้ก็เป็นดวงวิญญาณแถวนั้นกับเรื่องที่มีชื่อว่าบ้านเหนือบ้านใต้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบุ้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ25 ปีก่อนช่วงที่คุณบุ้งเรียนอยู่ที่ปราจีนในสมัยนั้นพื้นที่จะยังไม่เจริญมากนักทำให้สิ่งบันเทิงของคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนังกลางแปลงเมื่อมีการตั้งหนังกลางแปลงแต่ละทีก็จะมีคนตามหมู่บ้านอื่นๆหอบผ้าหอบเสื่อแล้วก็เดินทางกันมาดูเป็นจำนวนมากตอนนั้นคุณบุ้งอาศัยอยู่บ้านปู่กับย่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆในละแวกนั้นซึ่งตัวคุณบุ้งเองกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ในหมู่บ้านของเขาจะมีเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันแค่ไม่กี่คนหนึ่งในนั้นคือโอมเพื่อนสนิทของเขาที่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดมีอยู่วันหนึ่งทางหมู่บ้านข้างๆจะมีหนังกลางแปลงมาฉายซึ่งคุณบุ้งก็อยากไปดูมากเลยชวนโอมไปดูด้วยกันระหว่างที่เขาเดินทางไปก็จะมีคนหนุ่มคนแก่ถือเสื่ออยู่เต็มถนนไปหมดเป็นเรื่องปกติของช่วงแรกๆก่อนที่หนังจะฉายทำให้ตอนที่พวกเขาเดินทางไปจะค่อนข้างคลึกครื้นแต่พอหนังเริ่มฉายไปได้สักพักก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเขาได้ยินคนที่นั่งข้างๆพูดกันว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านนี้มักจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกับหมู่บ้านข้างๆบ่อยครั้งซึ่งในวันนั้นเองก็มีหมู่บ้านข้างๆมากันหลายคนเหมือนพวกวัยรุ่นกำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะดักทำร้ายคู่อริที่ไม่ใช่หมู่บ้านของตัวเองคุณบุ้งและเพื่อนก็เริ่มกลัวเขาพยายามมองไปรอบๆตอนนี้คนก็เริ่มน้อยลงแล้วเนื่องจากหนังบางเรื่องก็ไม่ค่อยสนุกแล้วก็เริ่มดึกทำให้คนบางกลุ่มพากันเดินทางกันกลับบ้านไปก่อนคุณบุ้งพยายามมองหาคนที่รู้จักเพื่อจะชวนเดินทางกลับบ้านไปด้วยกันเผื่อจะมีอะไรแต่ถ้ารอก็กลัวจะยิ่งดึกแล้วก็จะยิ่งอันตรายเลยหันไปพูดกับโอมว่าโอมกูว่าเรากลับกันดีกว่าดูท่าทางจะไม่ดีแล้ว
เพราะตัวคุณบุ้งเองก็ไม่รู้ว่าจะโดนมาหาเรื่องตอนไหนและเขาเองก็เป็นคนนอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครทั้งสองคนเลยได้รีบเดินออกจากจุดที่เขาฉายหนังพอเดินไปได้สักพักก็ไปเจอกับศาลาหนึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนั้นจะมีผู้ชายวัยกลางคนนั่งดูดบุหรี่อยู่คุณบุ้งกำลังจะเดินผ่านผู้ชายคนนั้นไปแต่เขาก็ได้ยินเสียงคนเดินตามหลังมาหลายคนพร้อมกับเสียงพูดว่ามันมาแล้วเว้ยพวกเรามึงโดนแน่พอได้ยินแบบนั้นคุณบุ้งก็ถึงกับสติแตกทำอะไรไม่ถูกในใจเขาก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายมากๆเลยเดินตรงไปหาผู้ชายที่ยืนสูบบุหรี่หวังจะให้เขาช่วยแต่พอเดินไปใกล้ๆผู้ชายคนนั้นกลับลุกขึ้นเขาหยิบเคียวเกี่ยวข้าวที่อยู่ข้างๆตัวขึ้นมาชี้หน้าคุณบุ้งพร้อมกับพูดว่าพวกมึงใช่ไหมเขาได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจไปใหญ่รีบวิ่งหลบมาอีกฝั่งชายคนนั้นน่าจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับคนที่อยู่ข้างหลังคุณบุ้งเห็นท่าทางไม่ดีก็เลยชวนโอมวิ่งย้อนมาอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางเลียบคลองเพราะถ้าจะกลับไปหมู่บ้านของพวกเขาจะต้องข้ามคลองเส้นนี้ไปซึ่งจุดข้ามคลองที่เขาจะไปก่อนหน้านี้น่าจะมีคนในหมู่บ้านนั้นดักอยู่เลยตั้งใจจะอ้อมไปอีกที่ซึ่งไกลกว่าแต่เขาก็จำได้ว่ามีเส้นทางให้ข้ามคลองไปได้ระหว่างที่เดินก็ยังคงได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนอยู่ไกลๆจนมาถึงทางโค้งเขารู้สึกได้ว่าเสียงเท้าคนเดินเริ่มใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆคุณบุ้งตัดสินใจพาโอมไปหลบอยู่ตรงริมคันนาข้างๆคลองก่อนเขามองไปก็เห็นว่ามีวัยรุ่นเดินตามพวกเขาอยู่ไกลๆหลายคนพร้อมกับเสียงคนพูดตลอดทางเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ทั้งคุณบุ้งและโอมต่างก็กลัวกันมากเขากลัวว่าจะมีเรื่องกลัวว่าจะมาตายในที่แบบนี้ในตอนนั้นเองเขาหันไปด้านหลังก็เห็นเป็นบ้านไม้หลังหนึ่งยกใต้ถุนสูงมีไฟตะเกียงถูกเปิดอยู่ทั้งคุณบุ้งและโอมก็รีบวิ่งเข้าไปใต้ถุนบ้านเพื่อไปหลบด้านหลังเสาเสียงเท้าก็เริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆและในตอนที่เขากำลังกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายอยู่นั่นเองก็มีเสียงคนแก่ไอขึ้นมาเสียงดังจากด้านบนบ้านทั้งสองคนรีบหันไปมองแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นกลัวว่าจะโดนทำร้ายไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณแล้วสักพักก็มีเสียงคนตะโกนดังขึ้นจากด้านบนว่ามาทำอะไรตอนนั้นคุณบุ้งยังไม่เห็นตัวคนพูดแต่ก็ตอบกลับไปว่าผมมีเรื่องครับมีคนจะมาทำร้ายผมเขาพูดไปด้วยเสียงสั่นไปด้วยสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งชะโงกหัวออกมามองพวกเขาแล้วก็บอกว่าพวกเองขึ้นมาข้างบนก่อนคุณบุ้งรีบขึ้นไปหลบทันทีก่อนที่ชายคนนั้นจะถามย้ำอีกว่ามาทำอะไรแถวนี้แต่ระหว่างที่เขาถามเขาก็หันหลังให้คุณบุ้งเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่คุณบุ้งก็ตอบกลับไปว่าผมมาดูหนังกลางแปลงครับแล้วก็ไปเจอคนในหมู่บ้านเดินตามมาหาเรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยพร้อมก็บอกว่าเขาเป็นลูกใครอยู่หมู่บ้านไหนเวลาตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าพอคุณบุ้งเล่าจบอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ากลับมาแล้วก็ถือตะเกียงเดินลงไปด้านล่างด้วยความที่พวกเขากลัวตอนนี้ทั้งคุณบุ้งและโอมต่างก็ระแวงกันมากๆเขาไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะออกไปตามพวกวัยรุ่นให้มาหาเขาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ลุงที่ดูดบุหรี่ก็จะมาทำร้ายเขานั่งคิดอยู่ตรงนั้นสักพักไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้รอบๆก็ค่อนข้างมืดไม่มีแม้แต่แสงเทียนให้มองเห็นคุณบุ้งพยายามขยับตัวไปนั่งชิดกับโอมที่สุดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงไอดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาถึงกับสะดุ้งก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะเดินกลับมาพร้อมกับตะเกียงคุณบุ้งมองไปรอบๆก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มีอยู่2ห้องใหญ่ๆเป็นห้องประตูไม้ทั้งหมดจากนั้นก็มีเสียงไอดังมาจากห้องหนึ่งข้างในนี้ผู้ชายคนนั้นบอกเขาว่าให้รออยู่ข้างบนนี้ก่อนแล้วเขาก็ลงไปอีกรอบตอนนี้ทุกอย่างดูเงียบไปหมดไม่มีแม้แต่เสียงแมลงจากด้านนอกเขายังคงกลัวไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นออกไปทำอะไรยังคงกลัวว่าจะโดนทำร้ายแล้วในตอนนั้นเองเสียงคนแก่ในห้องก็เริ่มดังไอถี่ขึ้นเรื่อยๆเสียงไอเริ่มดังขึ้นก่อนจะมีเสียงเปิดประตูไม้ดังขึ้นมาในความมืด
ทั้งสองคนหันไปมองก็เห็นว่าห้องหนึ่งถูกเปิดอยู่พร้อมกับมีใบหน้ายายแก่ๆแนบอยู่กับประตูที่ถูกแง้มยายคนนี้ดูนิ่งและก็น่ากลัวมากๆแกมองหน้าพวกเขาทั้งสองคนอยู่แบบนั้นคุณบุ้งเองก็ไม่กล้าสบตาพยายามขยับหนีเพื่อหลบสายตาจากยายก่อนที่ยายจะกลับเข้าไปในห้องแต่ลักษณะตอนยายกลับไปข้างในเหมือนยายสไลด์ตัวเข้าไปข้างในห้องช้าๆในขณะที่สายตายังจ้องมองพวกเขาอยู่แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงยายดังขึ้นมาอีกรอบนี้เขาได้ยินมาจากข้างบนบ้านคุณบุ้งหันไปมองตามเสียงปรากฏว่าเสียงมาจากด้านบนห้องที่ตัวห้องจะทำจากไม้ทั้งหมดในบ้านของคนสมัยก่อนตรงด้านบนบ้านจะไม่มีฝ้าทำให้มีช่องว่างระหว่างหลังคากับห้องอยู่เขาเห็นว่ายายกำลังชะโงกหัวจากข้างบนแล้วก็ก้มมองลงมาหาพวกเขาพร้อมกับไออยู่แบบนั้นคุณบุ้งบอกว่าความสูงจากพื้นจนไปถึงเพดานที่ยายมองมาน่าจะ2 เมตรกว่าซึ่งถ้ายายจะทำแบบนั้นได้ยายต้องสูงมากกว่านั้นหรือไม่ก็ต้องยืนเหยียบกับอะไรสักอย่างแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากข้างล่างเป็นเสียงของผู้ชายคนนั้นพูดขึ้นมาว่าแม่พอสิ้นเสียงนั้นยายก็ค่อยๆเลื่อนหน้าลงไปในห้องเหมือนเดิมแล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินขึ้นมาบนบ้านเขาหันมาพูดกับคุณบุ้งว่าพวกเองตามข้ามาเดี๋ยวจะไปส่งคุณบุ้งบอกว่าเขารู้สึกไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วผู้ชายคนนี้ถือตะเกียงนำหน้าพวกเขาไปคุณบุ้งพยายามยืนให้ห่างเขาที่สุดแสงไฟตะเกียงก็ค่อนข้างเบามากๆแต่ก็ยังพอให้มองเห็นเส้นทางแล้วอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าพวกเองอยู่บ้านนี้ใช่ไหมบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณบุ้งก็ตอบว่าใช่ครับแล้วเขาก็บอกให้ตามมาระหว่างทางที่พวกเขาเดินก็จะเป็นทางลูกรังเวลาเดินก็จะมีเสียงเท้าคนเหยียบกับก้อนหินคุณบุ้งสังเกตว่าเสียงที่ได้ยินมีแค่เสียงเท้าของเขากับเพื่อนไม่ได้ยินเสียงของชายคนนั้นแต่เขาก็พยายามคิดในแง่ดีเพราะปู่กับยายของเขาเคยบอกไว้ว่าถ้าคนไม่ใส่รองเท้าแล้วเดินบนหินก็จะเบากว่าคนที่ใส่รองเท้าเดินคุณบุ้งไม่อยากคิดอะไรมากตอนนี้ขอแค่ให้เขาถึงบ้านไม่โดนพวกวัยรุ่นทำร้ายก็พอระหว่างที่เดินตามไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนตัดต้นไม้ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งได้ยินดังขึ้นเรื่อยๆและเขาก็เห็นว่ามีคนตัดต้นไม้อยู่จริงๆกำลังใช้ขวานจามไม้อยู่แบบนั้นตอนนั้นคุณบุ้งก็เริ่มเอะใจแล้วว่าดึกดื่นป่านนี้ทำไมถึงยังมีคนมาตัดต้นไม้อีกชายคนที่นำทางเขาก็พูดว่าเดินไปอย่าไปสนใจคุณบุ้งก็เลยรีบเดินตามระหว่างทางเขาก็เล่าให้คุณบุ้งฟังว่ารู้ไหมแถวนี้มันไม่ควรมานะมันอันตรายบ้านนี้เคยมีคนตายอยู่เขาพูดพร้อมกับชี้ไปบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่แถวนั้นแล้วเลยมานี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้วเขาพูดไปด้วยเดินไปด้วยแต่คุณบุ้งก็ไม่ได้สนใจอะไรยังไงก็ขอให้ถึงบ้านก่อนพอเดินมาเรื่อยๆข้างๆคลองก็จะเห็นกับผู้หญิงคนนึงกำลังซักผ้าอยู่ผู้หญิงคนนั้นใช้ผ้าถุงสะบัดแล้วก็บิดอยู่แบบนั้นจากนั้นก็ใช้ผ้าหวดลงไปที่น้ำผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องสนใจให้รีบๆเดินตามมาไวๆพอเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นคุณบุ้งก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะเธอไม่แม้แต่จะหันมองพวกเขาเลยแล้วทำไมถึงไม่ทักทายหรือไม่พูดคุยกันสักคำหมู่บ้านนี้เขาไม่คุยกันหรือไงยังไม่ทันที่เขาจะเลิกคิดเรื่องนี้เขาหันไปด้านหน้าก็เจอกับผู้หญิงอีกคนกำลังนุ่งผ้าถุงแล้วก็ถูสบู่กำลังอาบน้ำอยู่ในคลองตอนนี้ทุกอย่างดูแปลกไปหมดผู้ชายคนที่อยู่ข้างหน้าก็หยุดเดินแล้วก็ชี้ไปที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกกับคุณบุ้งว่าเลยผู้หญิงคนนั้นไปก็จะเจอกับตอไม้ในคลองตรงนั้นน้ำจะสูงแค่หัวเข่าเดินข้ามไปได้เลยพอคุณบุ้งมองไปเขาก็เริ่มเห็นเป็นเส้นทางแล้วคิดว่าเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่พาเขาไปยังหมู่บ้านได้ชายคนนั้นบอกว่าเขาจะขอยืนส่งตรงนี้ให้พวกคุณบุ้งเดินไปก่อนเลยคุณบุ้งรีบเดินไปข้างๆคลองแล้วก็ค่อยๆลงน้ำไปทีละนิด
เขาหันมาหาผู้ชายคนนั้นแล้วก็ตะโกนบอกว่าขอบคุณนะพี่เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมมาหาขอบคุณมากพอเดินไปได้สักพักอยู่ๆก็ได้ยินเสียงน้ำตีกันไปมาตอนแรกพวกเขาคิดว่าจะเป็นจระเข้แต่พอหันกลับไปดูก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำตรงมาหาพวกเขาคุณบุ้งตกใจมากเพราะน้ำสูงแค่หัวเข่าทำไมเขาถึงต้องว่ายมือผู้ชายคนนั้นกำลังตีน้ำตรงมาหาพวกเขาขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนั้นเองผู้ชายคนที่มาส่งคุณบุ้งก็ตะโกนมาอีกครั้งหยุดอย่าเพิ่งไปคุณบุ้งกับโอมก็ถึงกับหยุดเดินอยู่กลางคลองเขาถึงกับกลัวตัวสั่นคิดว่าพี่คนนั้นกำลังพูดอยู่กับวัยรุ่นหรือพวกนั้นมันตามเขามาทันแล้วใช่ไหมเขารีบกลับไปหาพี่ผู้ชายคนนั้นทันทีกำลังจะบอกให้พี่เขาช่วยแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือพี่คนนั้นยืนอยู่บนต้นไม้สูงซึ่งไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปเมื่อไหร่พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าอย่าทำพวกมันเลยเดินไปพอคุณบุ้งมองกลับไปยังคนที่กำลังว่ายน้ำก็เห็นคนคนนั้นกำลังหยุดแล้วก็จ้องมองมาที่พวกเขาตาแข็งตอนนั้นคุณบุ้งกลัวว่าวัยรุ่นจะตามมาทำร้ายเขาอย่างเดียวเขาตัดสินใจวิ่งข้ามคลองไปทันทีพอพ้นคลองก็รีบวิ่งกลับไปยังในหมู่บ้านหลังจากมาถึงเขาก็เริ่มคิดถึงหมู่บ้านที่เขาผ่านมาเมื่อกี้ว่าทำไมหมู่บ้านนั้นมันโคตรจะแปลกเลยทำไมถึงมีคนมาทำอะไรดึกๆดื่นๆราวกับว่าเป็นตอนกลางวันแล้วทำไมถึงมีคนตัดต้นไม้มีคนซักผ้ามีคนอาบน้ำแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคนไม่มีใครคุยกันเลยทุกอย่างเริ่มวนกลับเข้ามาในหัวในตอนนั้นย่าคุณบุ้งก็เดินเข้ามาหาเขารีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาให้ย่าฟังว่าโดนวัยรุ่นตามมาจะทำร้ายแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งได้เอาเคียวชี้หน้าก่อนที่จะมีผู้ชายอีกคนเข้ามาช่วยเหลือแต่ย่าเขาก็พยายามปลอบไปว่าไม่มีอะไรแล้วเข้านอนได้แล้วแล้วพอเช้ามาย่าก็จูงเขาไปหาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายคนที่ยืนดูดบุหรี่อยู่แล้วก็เอาเคียวชี้หน้าเขาย่าเข้าไปต่อว่าผู้ชายคนนั้นว่าทำไมถึงจะทำหลานแกคนนี้คือหลานแกเองแล้วทั้งสองคนก็คุยกันไปได้สักพักจนย่าหันมาถามว่าไหนบ้านน้าคนไหนที่เขาเข้ามาช่วยจะพาไปขอบคุณแกคุณบุ้งก็บอกทางย่าว่าไปตรงนี้เพราะเขาจำเส้นทางได้ดีพอเดินไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับบ้านหลังนั้นจริงๆคุณบุ้งชี้บอกย่าว่าบ้านหลังนี้เลยครับย่าที่มาช่วยพวกผมไว้ย่ายืนมองอยู่สักพักแต่แกก็ไม่ได้เดินเข้าไปแกหันหลังกลับมามองคุณบุ้งแล้วจู่ๆแกก็จูงมือคุณบุ้งกลับบ้านไปเลยแกบอกว่าบ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่ตั้งนานแล้วพร้อมกับถามคุณบุ้งว่าไปเจอใครมาพอคุณบุ้งเริ่มเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกอย่างละเอียดให้ฟังอีกครั้งย่าก็ตกใจมากๆพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นให้ฟังแกบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บ้านหลังนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่ของเขาแต่แม่ของเขาก็ได้มาตายไปด้วยโรคชราส่วนผู้ชายคนนั้นก็อยู่บ้านคนเดียวเขาอยู่ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็ต้องมาตายด้วยโรคประจำตัวซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นแล้วพอคุณบุ้งได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นตั้งแต่คุณยายที่โผล่หัวออกมาจากบนห้องหรือเสียงรอยเท้าผู้ชายคนนั้นรวมถึงต้นไม้ที่ผู้ชายคนนั้นได้ขึ้นไปยืนเขาถึงกับขนลุกไปหมดเพราะตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณเลยซึ่งเขาคิดว่าผู้ชายคนที่เดินผ่านระหว่างนั้นก็คงจะเป็นวิญญาณทั้งหมดและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณบุ้งได้เล่าให้ฟังผู้หญิงที่ไม่ได้กลับบ้านมานานเพราะต้องไปทำงานที่ต่างอำเภอแต่พอเธอกลับบ้านในคืนแรกเธอก็ได้พบเจอกับเพื่อนบ้านที่สนิทมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านของเขาก่อนจะเกิดเหตุฆาตกรรมที่น่าสยดสยองซึ่งเหตุการณ์นี้เองทำให้เธอหมดสติจนต้องตกลงมาชั้น2ของบ้านเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดกับเรื่องที่มีชื่อว่าคืนแรกที่กลับบ้าน
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณน้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนคุณน้องอาศัยอยู่ในจังหวัดลพบุรีพื้นที่บ้านของเธอจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ไกลจากตัวเมืองหลายกิโลหลังจากที่คุณน้องเรียนจบเธอก็ได้งานทำอยู่ในตัวเมืองทำให้เธอต้องหาหอพักอยู่แถวนั้นเพราะถ้าจะเดินทางกลับบ้านก็ใช้เวลานานและทางก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวกว่าเธอจะเลิกงานแต่ละครั้งก็ค่อนข้างเย็นมากแล้วคุณน้องได้ใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองสักพักใหญ่ซึ่งเธอจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่บ้าง 1-2 เดือนครั้งด้วยความที่ไม่ค่อยได้กลับทำให้เธอไม่ค่อยรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านสักเท่าไหร่ว่าใครแต่งงานหรือมีใครในหมู่บ้านเสียชีวิตจนวันหนึ่งตรงกับวันศุกร์และเธอก็ได้หยุดยาวไปจนถึงวันจันทร์คุณน้องเลยตัดสินใจขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเธอออกจากที่ห้องพักประมาณ 6 โมงเย็นกว่าจะเดินทางถึงบ้านก็ประมาณ 2 ทุ่มแต่ตอนนั้นพ่อกับแม่เธอก็ยังไม่นอนได้เตรียมกับข้าวไว้ให้ลักษณะบ้านของคุณน้องจะเป็นบ้าน2 ชั้นข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ถัดจากบ้านของคุณน้องไปก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านที่เธอค่อนข้างสนิทและก็จะมีซอยเล็กๆสำหรับพอให้รถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปมาพอมาถึงบ้านคุณน้องก็รีบเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมาทานข้าวกับพ่อแม่เวลาผ่านไปจนถึง 4 ทุ่มด้วยความที่เป็นบ้านนอกคนในหมู่บ้านจะเข้านอนค่อนข้างไวทำให้บริเวณบ้านตอนนี้ค่อนข้างเงียบและก็มืดสนิทแทบไม่มีบ้านหลังไหนที่เปิดไฟอยู่คุณน้องได้ขึ้นไปที่ห้องนอนของเธอที่ชั้น 2ตั้งใจว่าจะรีบเข้านอนเพราะเธอเองก็เพลียจากการทำงานและขับรถมาพอสมควรลักษณะห้องของคุณน้องจะเป็นห้องกว้างๆมีหน้าต่างบานไม้อยู่ทั้งซ้ายและขวาของห้องส่วนเตียงของคุณน้องจะอยู่ชิดกับหน้าต่างด้านขวาเมื่อก่อนเธอมักจะมานั่งเล่นริมหน้าต่างแล้วก็มองไปข้างนอกเพราะตัวหน้าต่างห้องของเธอจะค่อนข้างเตี้ยถ้าเธอนั่งอยู่บนเตียงขอบหน้าต่างก็จะอยู่ระดับเดียวกับคางของเธอพอดีคุณน้องเดินไปเปิดหน้าต่างทุกบานเอาไว้เพื่อให้ลมพัดเข้ามาข้างในห้องเพราะเธอไม่ชอบนอนเปิดพัดลมหลังจากที่เข้านอนไปได้สักพักระหว่างที่กำลังเคลิ้มจะหลับอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ด้านนอกตอนแรกเธอก็ไม่สนใจแต่เสียงร้องนั้นก็ยังคงร้องไม่หยุดเป็นเสียงสะอื้นเบาๆอยู่ที่ลำคอคุณน้องค่อยๆลุกขึ้นเพื่อจะดูว่าใครมาร้องไห้เวลานี้หลังจากที่เธอมองผ่านหน้าต่างห้องนอนไปก็เห็นว่าข้างๆบ้านของเธอมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้านแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวคุณน้องพยายามจ้องมองชัดๆก็เห็นว่าคนที่กำลังร้องไห้อยู่คือพี่ฝนเพื่อนบ้านของเธอเองเมื่อก่อนคุณน้องกับพี่ฝนค่อนข้างสนิทกันมากพี่ฝนจะอายุมากกว่าเธอ1 ปีตอนเด็กๆทั้ง2 คนมักจะเล่นด้วยกันบ่อยๆด้วยความที่บ้านติดกันแต่หลังจากเรียนจบพี่ฝนก็ได้สามีอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งห่างออกไปประมาณ2 กิโลพอพี่ฝนแต่งงานก็ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านผู้ชายและตั้งแต่ตอนนั้นคุณน้องก็ไม่เคยได้ติดต่อพี่ฝนมาอีกด้วยความที่หน้าบ้านของพี่ฝนจะหันตรงมากับที่บ้านของคุณน้องพอดีทำให้เธอเห็นตัวพี่ฝนได้ค่อนข้างชัดพี่ฝนยังคงร้องไห้อยู่แบบนั้นคุณน้องก็คิดในใจว่าดึกขนาดนี้แล้วทำไมพี่ฝนมานั่งร้องไห้แบบนี้ได้แล้วร้องตั้งนานทำไมพ่อกับแม่พี่ฝนถึงไม่เปิดประตูออกมาดูคุณน้องนั่งมองพี่ฝนอยู่สักพักก็ยังไม่มีวี่แววว่าเธอจะลุกไปไหนด้วยความเป็นห่วงคุณน้องเลยตะโกนออกไปจากทางหน้าต่างเลยว่าพี่ฝนพี่ฝนพี่มานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้พอพูดจบเหมือนพี่ฝนจะได้ยินเธอค่อยๆหันหน้ามาหาคุณน้องช้าๆแต่ก็หันมาได้แค่ครึ่งหน้าสายตาของพี่ฝนค่อยๆเหลือบมามองคุณน้องก่อนที่เธอจะหันหลังกลับไปร้องไห้ต่อเหมือนไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณน้องพูดคุณน้องคิดในใจว่าทำไมถึงถามแล้วก็ไม่ตอบเธอตัดสินใจเดินลงมาจากบ้านแล้วก็ข้ามไปที่บ้านของพี่ฝนในบ้านนอกตอนนั้นแต่ละบ้านจะไม่มีรั้วมีเพียงพื้นที่โล่งๆหน้าบ้านที่สามารถเดินเข้าออกในพื้นที่บ้านได้ง่ายๆคุณน้องค่อยๆเดินไปที่แคร่หน้าบ้านแล้วก็ไปจับที่แขนพี่ฝนพร้อมกับถามว่าพี่ฝนพี่มาร้องไห้ทำไมตรงนี้
แล้วพ่อแม่พี่ไม่อยู่บ้านเหรอทำไมถึงไม่มาดูพี่แล้วพี่ทำไมไม่ตะโกนเรียกพ่อกับแม่พี่ฝนหันหน้ามามองคุณน้องตอนนี้น้ำตาเธอยังคงไหลไม่หยุดเธอพูดกับคุณน้องไปด้วยร้องไห้ไปด้วยพี่ฝนบอกว่าพี่หนีแฟนมาคุณน้องก็ถามกลับไปว่าพี่หนีมาทำไมทะเลาะกันเหรอพี่ฝนก็ตอบกลับมาว่าใช่แฟนพี่เขาจับได้ว่าพี่แอบคุยกับผู้ชายอีกคนก่อนหน้านี้แฟนพี่เขาดูโกรธมากๆแล้วเขาก็ทุบตีพี่กลัวเลยวิ่งมาจากที่นั่นจนมาถึงหน้าบ้านรองเท้าก็ไม่ได้ใส่พอคุณน้องได้ยินแบบนั้นเธอก็ถามกลับไปอีกว่าแล้วทำไมพี่ไม่เข้าบ้านคุณฝนบอกว่าเธอไม่กล้าเข้าเพราะกลัวว่าพ่อแม่จะด่าเอาแล้วเธอก็พูดขึ้นมาอีกว่าเดี๋ยวแฟนพี่ก็ตามมาแล้วก่อนหน้านี้เขาก็ถือมีดไล่พี่คุณน้องเริ่มคิดในใจแล้วว่าถ้าปล่อยพี่ฝนไว้หน้าบ้านแบบนี้แล้วแฟนพี่ฝนมาเจอต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆเธอถามพี่ฝนว่าแล้วแฟนพี่รู้ไหมว่าพี่วิ่งหนีมาที่นี่พี่ฝนก็บอกว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วถ้าพี่จะหนีก็ไม่มีที่ไหนที่พี่จะหนีไปได้นอกจากบ้านพ่อกับแม่พี่คุณน้องคิดอะไรได้บางอย่างเธอเขย่าแขนพี่ฝนแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นพี่มาหลบที่บ้านของน้องดีกว่ารับรองแฟนพี่ไม่รู้แน่ๆเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าน้องกลับมาที่บ้านจากนั้นเธอก็ดึงแขนพี่ฝนเพื่อจะพาพี่ฝนเข้าไปข้างในบ้านซึ่งตอนนั้นพี่ฝนก็ยังไม่ได้ลุกขึ้นเธอหันมาถามย้ำอีกว่าพี่จะเข้าไปที่บ้านน้องได้จริงๆเหรอคุณน้องก็บอกว่าได้ทำไมจะเข้ามาไม่ได้พ่อกับแม่น้องก็หลับกันหมดแล้วพี่ฝนพูดต่ออีกว่าพี่เข้าไปได้จริงๆใช่ไหมพี่ไม่อยากเข้ามายุ่งเพราะมันจะทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปนะคุณน้องก็เริ่มงงกับสิ่งที่พี่ฝนพูดเธอเลยบอกว่าใครจะว่าอะไรพี่รีบตามมาเถอะเดี๋ยวแฟนพี่มาเห็นก่อนแล้วคุณน้องก็ได้ดึงแขนให้พี่ฝนลุกขึ้นพร้อมกับจูงมือเธอให้ขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้านภายในห้องตอนนี้ค่อนข้างมืดมีเพียงแสงจากพระอาทิตย์ส่องเข้ามาคุณน้องเองก็ไม่กล้าเปิดไฟกลัวว่าแฟนพี่ฝนจะเข้ามาแล้วรู้ว่าเธอจะหนีมาอยู่ที่นี่เพราะบ้านหลังอื่นก็ดับไฟกันหมดแล้วพอเข้ามาในห้องพี่ฝนก็เข้ามานั่งอยู่ที่ปลายเตียงส่วนคุณน้องก็มานั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างเหมือนเดิมเวลาผ่านไปไม่ถึง3 นาทีก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์แฟนพี่ฝนขับมาจากหน้าหมู่บ้านไกลๆพอมาถึงบ้านพี่ฝนเขาก็จอดรถแล้วก็รีบลงมาดูท่าทางเขาตอนนี้ค่อนข้างโมโหมากๆเขาเดินมายืนที่หน้าประตูบ้านพี่ฝนพร้อมกับตะโกนเรียกพี่ฝนเสียงดังลั่นหมู่บ้านอีฝนมึงออกมามึงลงมาจากบ้านเดี๋ยวนี้แฟนพี่ฝนยังคงตะโกนเรียกพี่ฝนอยู่หน้าบ้านอย่างนั้นคุณน้องเองก็คิดในใจว่าทำไมไม่เห็นมีชาวบ้านคนอื่นๆเปิดประตูมาดูบ้างทั้งที่เสียงตะโกนก็ดังลั่นซะขนาดนั้นแต่เธอก็คิดว่าชาวบ้านคนอื่นๆก็คงไม่อยากเข้ามายุ่งเรื่องของผัวเมียแฟนพี่ฝนเริ่มโมโหเขาทุบประตูบ้านเสียงดังพร้อมกับตะโกนเรียกพี่ฝนจนสุดท้ายพ่อกับแม่พี่ฝนก็ออกมาเปิดประตูหน้าบ้านทั้งพ่อและแม่เองก็ดูเหมือนจะโมโหเหมือนกันที่ถูกแฟนพี่ฝนมารบกวนกลางดึกแฟนพี่ฝนพูดขึ้นมาว่าไปตามอีฝนมาเดี๋ยวนี้เขาตะคอกใส่พ่อแม่เสียงดังแต่พ่อกับแม่ก็บอกว่าฝนมันไม่ได้มาที่นี่มึงมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะพวกกูจะนอนแฟนพี่ฝนยังคงไม่เชื่อเขาตะคอกใส่พ่อแม่เสียงดังพ่อกับแม่รู้ไหมว่าลูกพ่อมันทำอะไรให้ผมมันไปมีชู้มันไปคุยกับผู้ชายคนอื่นมันสวมเขาให้ผมพูดจบเขาก็ตะโกนด่าพี่ฝนเป็นคำหยาบคายแล้วก็พูดมาว่าไปเรียกมันมาเดี๋ยวนี้อีฝนมึงจะไม่ออกมาใช่ไหมอีฝนถ้ามึงไม่ออกมากูจะยิงพ่อแม่มึงให้ตายตรงนี้พอพูดจบเขาก็หยิบปืนกระบอกหนึ่งออกมาจากกางเกงคุณน้องเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
ตอนนั้นคุณน้องเองก็เริ่มกลัวเพราะเหตุการณ์เหมือนจะเริ่มบานปลายแฟนพี่ฝนเอาปืนมาจ่อที่หน้าพ่อกำลังทำท่าจะยิงแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนนึงเปิดประตูบ้านออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปจับปืนแฟนพี่ฝนทำให้ปืนลั่นขึ้นไปบนฟ้า1 นัดคุณน้องถึงกับสะดุ้งเพราะเสียงปืนแต่ที่เธอตกใจไปมากกว่านั้นก็คือคนที่วิ่งไปจับปืนไว้ก็คือพี่ฝนเธอถึงกับทำอะไรไม่ถูกหันหลังกลับเข้าไปในห้องก็ยังเห็นร่างพี่ฝนนั่งร้องไห้อยู่แล้วข้างนอกเป็นใครคนไหนคือพี่ฝนตัวจริงคุณน้องเริ่มสับสนไปหมดเธอหันสลับไปมาระหว่างข้างนอกที่กำลังชุลมุนและพี่ฝนที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียงแล้วอยู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นมาอีกนัดคุณน้องรีบหันกลับไปมองทันทีปรากฏว่าตอนนี้แฟนพี่ฝนยิงปืนไปที่กลางอกของพี่ฝน1 นัดจนพี่ฝนล้มลงจากนั้นเขาก็เล็งไปที่พ่อแม่แล้วก็ยิงไปที่พ่อ1 นัดพร้อมกับยิงไปที่แม่อีก1 นัดคุณน้องเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างตัวเธอแข็งไปหมดขยับไม่ได้จะร้องก็ร้องไม่ออกกลัวว่าแฟนพี่ฝนจะได้ยินแล้วแฟนพี่ฝนก็เดินตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขานั่งร้องไห้อยู่บนมอเตอร์ไซค์อยู่สักพักก่อนที่เขาจะเอาปืนกรอกปากแล้วก็ยิงตัวตายในตอนนั้นเลยพอเสียงปืนนัดสุดท้ายดังขึ้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คุณน้องช็อกแล้วก็หมดสติไปเธอตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเช้าที่โรงพยาบาลมีพ่อและแม่มานอนเฝ้าคุณน้องรู้สึกปวดตัวไปหมดขาก็ถูกดามเหล็กเอาไว้เหมือนแขนของเธอเองก็หักไปหลายท่อนคุณน้องยังคงอยู่ในอาการตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแม่พยายามเข้ามาถามคุณน้องว่าเกิดอะไรขึ้นไปเจออะไรมาซึ่งกว่าคุณน้องจะตั้งสติแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังได้ก็หลังจากเธอได้นอนพักโรงพยาบาลไปเกือบ2 วันเธอเริ่มเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังแม่ถึงกับตกใจแล้วก็บอกคุณน้องไปว่าฝนเสียไปแล้วนะลูกเสียไปตั้ง2 เดือนกว่าแล้วที่บ้านหลังนั้นทั้งพ่อแม่และแฟนของฝนต่างก็ตายกันหมดทั้งบ้านซึ่งเหตุการณ์ที่ตายก็เป็นเหมือนกับที่คุณน้องเจอมาทั้งหมดแม่เล่าให้ฟังว่าพี่ฝนหนีกลับมาที่บ้านหลังจากที่แฟนจับได้ว่าเธอมีชู้ก่อนจะตามมายิงเธอที่บ้านและก็ฆ่าตัวตายตามซึ่งตอนนี้ที่บ้านหลังนั้นก็ได้ถูกทุบทิ้งไปแล้วมีเพียงเศษปูนที่หลงเหลือไว้คุณน้องได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเพราะสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนคือบ้านทั้งหลังก็ยังอยู่ปกติพอเธอถามแม่ว่าทำไมเธอถึงมานอนที่โรงพยาบาลได้เกิดอะไรขึ้นกับเธอแม่ก็บอกว่าในคืนนั้นแม่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงมาที่พื้นด้านล่างข้างๆบ้านพ่อกับแม่ได้ยินก็เลยรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปดูแล้วก็เห็นว่าคุณน้องได้หล่นมาจากหน้าต่างชั้น2ของบ้านพ่อเลยรีบขับรถพาไปส่งที่โรงพยาบาลซึ่งคุณน้องเองก็ไม่รู้ว่าเธอหล่นมาได้ยังไงหลังจากที่เธอรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จหมอก็ให้เธอเดินทางกลับบ้านได้ซึ่งพอเธอไปถึงบ้านก็เห็นว่าบ้านของพี่ฝนถูกทุบทิ้งไปแล้วจริงๆพ่อกับแม่ถึงกับต้องนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ที่บ้านเพราะจากที่คุณน้องเล่าแม่บอกว่าเธอได้ไปเชิญชวนวิญญาณให้เข้ามาในบ้านมันเป็นการเปลี่ยนวิถีของวิญญาณจากที่วิญญาณจะต้องรับกรรมแบบนั้นไปเรื่อยๆมันถูกเปลี่ยนเพราะคุณน้องเชิญเข้ามาซึ่งหลังจากที่ทำบุญใหญ่ที่บ้านครั้งนั้นที่บ้านก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณน้องได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ